so that you can do the fast entry and you can say show in the fast tab. This has to be set up at every items or just at No, the this template is level? this is at the template level. ในแต่ละเทมเพลตนะคะเราสามารถเลือกได้ว่าบรรทัดไหนให้มันสามารถไปกรอกในหน้า Fast Tab ได้บ้าง So when the users are entering data for the project, ถ้าเวลา user มาเติมข้อมูล metadata when you click fast entry, สมมุติกดตรง Fast Entry ใช่ไหมคะ see how easy it is? It looks like a normal field. มันก็จะแบบกรอกง่ายกว่าไปกรอกแบบที่สไตล์เมื่อกี้ที่แบรดโชว์อะเพราะว่าอันนี้มันเป็นหน้าตาเหมือนกับเป็นอีกฟิลในหน้าจอปกติ This is the alternative, right? The other Yes. style. This is how we would create it in the projects. So it's easy. ถ้าเรามาเซต metadata ในโปรเจกต์อะเราทำหน้าตาอย่างเงี้ยให้ user ได้คิดว่าดีกว่า So the regular way for the other files is just like this. อีกสไตล์หนึ่งก็คือกรอกแบบสไตล์นี้ So you have to physically select, similar to the ซึ่งก็ dimensions. คือทำเหมือนตอนที่แบรดสอน dimension which could be like templates as well. It could be templates, right? Yes. ก็คือต้อง set up template ด้วยนะคะ So in this case you would recommend that we have 4 types of products like books, camp, services, solutions and space. So we should have the template for the metadata for like books Yes. and then metadata for like services, something like that. Right, something like that. Yeah. Your item ทีม types. สินค้าค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะ set up metadata แบ่งออกเป็นหนังสือ service solution space อะไรประมาณนี้ไปเลยเพราะว่าเท่าที่คิมนึกออกหนังสือไม่ว่าจะหมวดไหนมันก็มีหัวข้อที่ต้องเติม metadata คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Okay. So the projects is more special in that it has that display field that looks And then more like the regular entry. And when we do export into the web shop, Mhm. we will do it from this level, but it does not have ISBN, right? The project has ISBN. Yes, at the bottom, sub project level. Like on the project card, you have the ISBN field, Yes. and it will be assigned at the bottom. Right. That's why we don't take it from item, but from project. Yes. Okay. Okay. So if we have a look at the contacts, if you will have metadata on the contacts, คราวนี้เรามาดูตรงของ contact นะคะ เมื่อวานเขาสอน set up questionnaire แล้วใช่ปะ just trying to look for the icon. Here. Because the resolution's different, it's hard to see. Yeah, I know. Okay, let's Is just- it in case just Yes, it that is. it's probably a macro. In our version, we can see the names. Yeah, you What are can. the names? I will ask them. I'm just looking for the metadata for. พวกเราในหน้าจอเราเห็นปุ่มที่เขียนว่า metadata ป่ะ เพราะว่าเขาหาไม่เจอ Here, แต่หน้าจอเราก็เลย Yeah, here. I found อ๋อ it. อันนี้นะ control M So it's similar to how Brad showed you. เวลา set up metadata ของ contact ก็คือเหมือนกับเวลา set ของ dimension So you will just. There's no selection right now, but that's how they would add the metadata. ประมาณนี้ดีไหมคะ โอเค Thank you.
มีใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ set up dimension metadata กับ questionnaire บ้าง ถ้าเหมือนกับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะให้เริ่มลองอ่ะ มีใครเป็นมีความกังวลหรือตั้งคำถามอะไรไหมคะ ที่เขาบอกว่าโปรเจกต์กับไอเทมมันไม่ได้เชื่อมกันหมายความว่าเราจะต้องมากรอกข้อมูลสองที่ When you say that the metadata for projects and metadata for items are not linked, does it mean we have to input the information twice? You just decide where you want to keep it. Do you want to keep it on projects or do you want to keep it on items? โอเค ไม่ต้องให้เลือกว่าจะเอาไว้ตรงไหน but like for example if we want to do a count because like from my understanding we can say please if for example if the metadata of an international school if it is a metadata and if we want to know the sales of all international schools we can oh but that's customer Dimension. weight Yeah. no เฮ้ยไอเทมมีตัวอย่างอะไรที่เป็น metadata บ้างนะพี่อยู่ ซีรีส์แฮร์รี่ อ๋อซีรีส์ค่ะ so like series like Harry Potter series is our metadata if we want to know the sales of all the Harry Potter series and if we put that series metadata in the project will it still come It has to be a dimension. Because it's sales analysis. so actually when we said we could still only the counting right Yes. Any data that's on the card itself can retrieve. for sales analysis No. retrieve as counting You know, how many do we have on this or, but if you want to, the sales is not on the card, so that's why you need to. we can know the inventory but we cannot know the sales No inventory is not on the card. that has to be the dimension too โอเค อย่างถ้าเกิดว่า คือเนื่องจากว่า metadata เนี่ยเป็นคุณลักษณะของที่ไม่ต้องเอามาวิเคราะห์อะไร ไม่ต้องมาวิเคราะห์เกี่ยวกับการขายเลย มันถึงไม่จำเป็นต้องอยู่ในไอเทม เพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากที่จะวิเคราะห์ได้ว่า หนังสือชุด Harry Potter ขายในช่องทางการขายไหนดีที่สุด Harry Potter หรือไม่ but So I have a question before I translate. We were talking about Project Curiosity, and Harry Potter series is a project main. So we don't have to set Harry Potter, which is a product family, as dimension, right? We can still pull the sales data from the project hierarchy. no, it always has to be a dimension if you want it in sales analysis. So that means the series name yes or no is one dimension. So if we want to Series name is. or we say series and then the list would be Harry Potter, Stitchy Family, something like that. โอเค ถ้าเราอยากวิเคราะห์ว่าซีรีส์นี้ขายดีในช่องทางไหนอ่ะ ชื่อซีรีส์ต้องมาเป็น dimension ก็คือตรงหัวก็จะเขียนว่าซีรีส์ แล้วก็มีซีรีส์อะไรบ้าง แล้วก็ใส่ทุกซีรีส์ในบริษัทที่เรามี So ที่แหล่งของ direction สินค้าที่เป็น data ของสินค้าคือพวกเรื่องย่อเนี่ยครับ Okay, so the metadata of a project might be like a synopsis of all that is unrelated, super unrelated to sale. yes, so before you come up with the list of metadata that you need for each master table, you need to look whether there's already a standard field in the table. Because if it's standard field, then you don't need to create a metadata. เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าพวกเราพอ list ว่าเราอยากวิเคราะห์ metadata อะไรแล้วอะเราน่าจะต้องมาเทียบกับ field ที่มีอยู่ในระบบก่อน ถ้าในระบบมันมี field นั้นอะเราไม่ต้องสร้างเป็น metadata แต่อย่าลืมว่าที่เราเห็นไม่ใช่ทั้งหมด มันมีที่ไปค้นแบบทั้งหมดที่เขาเคยโชว์จำได้ไหมคะ ที่ต้องไปตรงแบบไอ้ลูกศรแล้วก็ about อะไรตรงนั้นอะ For example, series, for the purposes of just data, not sales analysis, like discounting the data and looking at classifications, it is already on the project card,
So you don't need to create metadata for series. เพราะฉะนั้นอย่างซีรีส์อ่ะทุกคนถ้าจำได้กลับมาตรงหน้าของโปรเจกต์อ่ะมันมีช่องให้กรอกชื่อซีรีส์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเช่นนั้นก็ไม่ต้องทำใน metadata. So if it's already in the field, we can use it for sales analysis. No, the test for sales analysis is it has to be in a dimension. Okay, so we still have to have it in dimension anyway. Yes. โอเคขอพูดใหม่ มันมีที่ให้กรอก แต่ถ้าอยากวิเคราะห์การขายต้องไป dimension แล้วเวลาเราตอบ2ครั้งอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีผิดไหมอ่ะ So เราจะมั่นใจได้ไงว่าแบบ กรอกชื่อเดียวกัน แล้วแบบอะไรเข้า But so that when we do the sales analysis, it will only pull from dimension, not the field that we input, right? Because she's afraid that if we use a slightly different spelling, there might be a problem when they retrieve data. It doesn't care what we put here, right? Could you explain what you mean by spelling? Maybe like there's a two space. Harry space Potter. No, the dimension. No, here. Oh, Like right. the difference between here and the dimension. But that's a drop down list. I guess The series? The series is actually a table. Right, so you can't make a mistake. You're selecting from a in the list. dimension or Both, here. both. But they don't have to be the same, is that what you're asking? Yeah. They're unrelated. มันไม่เชื่อมกัน เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรถ้าสะกดไม่ถูก แต่ประเด็นคือเขาบอกว่ามันต้องสะกดถูกเพราะว่าเราไม่ได้ให้ user กดเองเฉพาะคนแรกที่ set data เขาจะให้เลือกเป็น drop down So Okay. Kim, just to be clear, sales analysis gets its data from the sales ledger entries, right? And the only thing on those entries is, like the item number, the customer number, and the value of the quantity. So if you wanted to analyze it any other way, you need to add these dimension things to sales transactions. So when you do a sales analysis report, it's looking at the tags against those transactions. That's the only thing that's available to analyze. All these other fields, they're not used to the actual transaction, they just are really That's why you can't analyze sales using any of those. คือเขาอยากที่จะวาดภาพให้เราเห็นว่าเวลาเราทำรายงานวิเคราะห์การขายอ่ะมันจะไปดึงข้อมูลจาก sales ledger ของฝั่งบัญชีซึ่งมันจะมาผูกกับไอเทม dimension ของไอเทม dimension ของ customer อะไรแบบนี้นั่นคือสาเหตุที่ว่าเรามากรอกอะไรในหน้าโปรเจกต์การ์ดหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะไปวิเคราะห์การขายได้ถ้ามันไม่ถูกไประบุเป็น dimension Okay. Okay. Then I think I would like everybody to โอเคค่ะมีใครมีคำถามอะไรก่อนเราจะจบการประชุมช่วงเช้านี้ไหมคะ So let me clarify if I understand correctly. Now we're going to work with the IT team on how to set up the dimensions, metadata, and profile questionnaires, the master list, and after that we will give this master list. We'll work with Anya to prepare a template, and then each team have to fill out that template. Oh, the template is, what dimensions they want, what metadata they want. To fill in the answer for the migration, right? According to the template that we set up for the user, right? I just want to make sure I understand what you're saying. So you want the users to identify the fields they want to do. They have already identified it, so we will use that information to set up a proper template table, and then they have to help us populate it for the ones we don't have yet. I mean like so now we have to เดี๋ยวคิมจะขออนุญาตทวนสเต็ปว่าเราต้องจัดการชีวิตเรายังไงได้ป่ะ Okay, Brad. So from my understanding is that one, the IT team will set up dimension
metadata list, master list. Based on our users' requirement, the one that we're listing down. And then IT team. So we do this in the system. And then the IT team will work with Anya to design how we should prepare the data to be migrated according to this requirement. This is called data. That is related to work. And sometimes, right now, we may lack some information. Like we want to analyze by denomination, but some schools don't know which denomination yet. So the lack of info we send back to the user to help us fill in. Yeah, in which form would the users fill in? We need that to be Well, once you get the denominational information, can you put that into your existing system? Excel. So how are you doing it now? Excel. We have many Excels for just what you use. So when the IT team is going to convert the customers, so they'll bring in all the thousands of customers, for each customer will have dimensions. So let's say, okay, for this customer, so for this customer, what's the denomination? So they need to get that from somewhere. So wherever it is now, okay, we need to fill in the same schools in that same spreadsheet. Yeah, the way we set in the big Excel, right? Yeah. Because like right now we don't know what the definition is on Nigeria. So but what do you do? Can you show me like the spreadsheet spin off of the Okay. yeah. ถ้าอย่างนั้นคือเดี๋ยวที่จะ but roughly is and then we do data and then the next step is calculation Where? before the one that we talk about before collide and after collide ค่ะเดี๋ยวก้าวต่อไปก็คือว่าเดี๋ยวฝ่าย IT อะค่ะจะ set up dimension และ metadata master list แบบที่เขาสอนแบบเมื่อกี้โดยอ้างอิงจากรายการ dimension และ metadata ที่ team user กำหนดให้ซึ่งทุกคนกำหนดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนาะ item จะไป item วันนั้นใครทำที่ดีเอาพวกเราเสร็จแล้วเนาะโอเคทั้ง metadata และ dimension ใช่ไหมคะโอเค so they said they finished this already user they have the user ก็เดี๋ยวพี่ทำ IT เอา list ที่ user ให้อ่ะมา set up เป็น master list ที่ของประเทศสิ่งที่ เดี๋ยวบอกให้จบก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฝ่าย IT จะต้องทำงานกับอัญญาเพื่อที่จะออกแบบวิธีการทำ data mapping นะคะเพื่อเตรียมไฟล์โหลดเข้าระบบใหม่นะคะแต่ว่าในระหว่างทางเนี้ยเราอาจจะค้นพบว่าdimension ที่เราอยากวิเคราะห์เรายังไม่มีข้อมูลเช่นเราบอกว่าเราอยากวิเคราะห์ยอดขายของโรงเรียนตามนิกายแต่ว่าเราไม่กรอกนิกายไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยในช่วงที่เราค้นพบแบบนี้ IT ก็จะส่งกลับไปให้ user ช่วยกรอกข้อมูลให้เช่นว่าทางฝ่ายสำนักพิมพ์ต้องการที่จะมี metadata เกี่ยวกับ about author แต่ว่ายังกรอก about author ไม่ครบก็จะต้องไปกรอกมันแต่ตรงเนี้ยตอนที่ทุกท่านออกไปแล้วฝ่าย IT จะปรึกษากับแบรนด์ว่าเวลาให้ user ไปกรอกข้อมูลที่ไม่ครบอ่ะจะให้กรอกในฝ่ายไหนเพื่อให้มันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีไหมคะมีใครมีคำถามเกี่ยวกับก้าวต่อไปไหมคะซึ่งเพื่อให้ทุกคนเห็นไทม์ไลน์นะกระบวนการที่เราต้องเตรียมทั้งหมดแล้วเพื่อยัดข้อมูลเข้าไปในระบบอ่ะข้อ3อ่ะคำว่ายัดเข้าไปในระบบ
generation น่ะจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้เพื่อทุกคนรู้ว่าเราไม่ได้มีเวลาอีก1 ปีนะ We're going to do this in June ทุกคนต้องทำให้เสร็จก่อนประมาณนั้นแต่ว่ามันไม่ต้องสมบูรณ์ 100% เพราะเราจะ data migration ถึง3 ที June is the first time เป็นครั้งแรกและอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณแบบ October November okay a different timeline that we don't have our life to do this we have 1 month to do this okay how about the picture of the cover picture and the office picture is that metadata No, we have the picture on the project card and the item card for the product. For the author picture, we can probably put it in the metadata. Unless we put it on the contact for the author because they have a contact card. So when you go to your project, Pili, you'll see the participants, and then you'll see author, and then you will click on the contact, and then you'll see the picture of the author in the contact card. I want to know how to migrate the picture into Oh, the data Excel. migration. Yeah, so that's data mapping is that called it is data mapping it is still data mapping. okay I think it's BLOB, the picture file. ถ้าพูด BLOB ผมเข้าใจป่ะ I don't know what that means technically, but Yeah, we don't know either. Oh, okay. Then It's the let's- type of field. It's a want- BLOB field. Okay. Let me tell my team that actually dimension and metadata is not the only thing we have to prepare it by June. Because that is part of item, right? Like pictures. Yes. ทุกคนคะ เดี๋ยวสิ่งที่คิมอยากจะโชว์ให้พวกเราได้เห็นนะคะ ว่าความจริงแล้วเนี่ยพวกเราต้องเตรียมข้อมูลอะไรเข้าระบบบ้างอะเมื่อกี้สิ่งที่เราพูดอะ Oh I forgot to put the word dimension in there แป๊บนึงนะ Brad and Rena so this is the data mapping so in item what we have to map is not only the dimension and metadata but we also have to map the current information on the card You like the title name and the author? so just to make them understand it will be like everything plus metadata and dimension Right. โอเคทุกคนคะอันนี้คือรายการของสิ่งที่เราต้องเตรียมเอาเข้าระบบทั้งหมดพอเห็นไหมให้ใหญ่ขึ้นไหมใหญ่ขึ้นก็คือว่าเราอะต้องเอา contact เข้าทั้งหมดแต่คำว่า contact ก็ไม่ใช่แค่ metadata กับ dimension นะก็คือ everything plus metadata plus dimension คำว่า everything ก็คือสิ่งที่อยู่บนการ์ดอะที่วิเคราะห์ไม่ได้อะเพื่อเราจะได้ไม่ต้องมานั่งคีย์ใหม่แล้วก็ customer vendor item project active royalty contract อันนี้คือที่เกี่ยวพวกเราแล้วก็ที่เกี่ยวพี่เองกับพี่แดนก็จะมีเนี่ย AR balance GL balance historical balance inventory balance กับ sale transaction นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวที่เมื่อกี้พี่หลีถามว่าโอเคพอนึกภาพออกละว่า metadata กับ dimension ต้องเตรียมข้อมูลอะไรให้บ้างแต่มันมีบางอย่างที่เหมือนเรายังไม่ได้คุยอันนั้นจะคือคำว่า everything นะคะซึ่งเดี๋ยวทางทีม IT เนี่ยเขาจะบอกอีกทีหนึ่งนะคะเดาว่าส่วนมากเรามีอยู่แล้วแหละนะคะแค่ที่แปลกๆอ่ะเราค่อยมาเติมเพิ่มพูดแบบนี้ดีโอเคค่ะซึ่งทั้งหมดเนี้ยเราอ่ะซึ่งทั้งหมดเนี้ยจะโอเคอันนี้ไม่ต้องเห็นก็ได้ซึ่งการเอาข้อมูลเข้าพวกนี้เรามีความตั้งใจจะทำให้เสร็จภายในเดือนมิถุนายนเพราะว่าเดือนกรกฎาคมจะเป็นกระบวนการ test case
แต่เดี๋ยวจะฉายให้เห็นภาพตารางการทำงานอีกทีในวันศุกร์แล้วกันนะคะโอเคค่ะมีใครมีคำถามเพิ่มไหมคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวขอให้ทีม IT so only the IT team needs to be here right ขอบคุณค่ะแต่กับพี่อุ๋ยแล้วเรื่องงบลบรีจะมีคนทำแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะ thank you everyone โอเคพี่โหน่งเลิกวาดเลยที่เมื่อกี้พี่โอเคที่คิมส่งอีเมลหาพวกเราเมื่อคืนว่าอยากให้ลิสต์ทุกการประชุมที่เราต้องขอให้ยอมแบบช่วยประสานงานให้เขาต้องเผื่ออนุญาตเรื่องอะไรบ้างตึกเห็นอีเมลแล้วใช่ไหมคะได้ขอดูเห็นแล้วพี่หนุ่มได้เห็นอีเมลที่คิมส่งมาคืนยังคือประมาณว่าณตอนนี้เนี่ยพอเรามาดูโปรเจกต์ไทม์ไลน์ทุกอย่างกระชั้นมากแต่มีหลายอย่างที่เรายังต้องประชุมกับทีมโน้นทีมนี้กว่าที่เราจะเริ่มงานได้เช่นเรื่อง data mapping ก็ดีหรือเรื่องเกี่ยวกับมาร์ตินก็ดีต้องคือพี่โหน่งเขียนอีเมลไปหามาร์ตินแล้วแต่นั่นเป็นแค่อันเดียวคิมอยากให้ลิสต์ทุกอย่างที่เราต้องนัดอะแบ่งเป็นตามประเภทเพื่อส่งให้ยอฟให้เขาช่วยจัดการกับไทม์ไลน์ว่าเราอยากนัดคุยกับทีมเนี่ยให้เสร็จภายในอาทิตย์หน้าอันนี้ภายใน2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เดี๋ยวฝากช่วยดูที่ส่งให้เขามาตินใช่ไหมคะที่เขียน ใช่แต่ทำให้เป็น systematic กว่านี้เช่นยอช่วยจัด EQ user analysis เราเพื่อให้ทัน use case กับ test case เนี่ยเราต้องคุยประเด็นกันต่อไปนี้กลุ่มแรกที่เราต้องคุยกับมาร์ตินหัวข้อต่อไปนี้กลุ่มนี้ที่เราต้องคุยเรื่อง intra company กลุ่มไหนที่เราไม่แน่ใจต้องคุยกับใครแล้วเอาแค่เรื่องประเด็นดีไหมคะเราต้องนัดกับอัญญาคุยกันเรื่องนึงต่อไปนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ต่อเป็นประชุมต่อใช่ไหมหลังจากที่มียูสเคสเสร็จแล้วก็มีตอนนั้น อีเมลและคิมอยากให้ส่งหายอภายในวันนี้แล้วที่อันอื่นก็จะแบบมานั่งคุยกันทีเดียวเลยหมายความว่าต้องเสร็จในเย็นนี้ค่ะที่ผมเช็คดูที่ผมแล้วที่ผมแปลก็จะแล้วก็ก็ทำให้เขาสำคัญที่หนูคืออะไรแต่ว่าอันนี้ไปสัมพันธ์จ่ายในเย็นค่ะเอาทุกอย่างที่มาส่งที่เราเขียนแล้วมันเป็นไหนเนี่ย ไปส่งไปแล้วส่งให้เขาเปิดโปรโมชั่นนะคะ เอา แต่เขาว่าต้องการใช่ไหมเนี่ยให้ทำเองได้ เวลาเขาทำจ่ายเขาต้องมีใบสำคัญจ่ายก็ไม่รู้ว่าใบสำคัญจ่ายใบนั้นเป็นไหนที่เลยมาตามไปต้นเรื่องเป็นไหนแต่ก็ต้นเรื่องมันมาส่งให้บัญชีมันได้อย่างเงี้ย คือจะเป็นไปหาที่ให้ไปให้ที่เก็บเงินแล้วก็ที่เก็บแบบเป็นชั้นตัวสินสอดแต่ไม่สวยแต่ที่ลงอย่างก็ต้องแบบ เอามาแนบเลยพี่เอไปทางพี่เอ ที่เขาเป็นคนเปิดตัวเองไม่เปิดเอง
ที่มีการอย่างที่เราใช้สารเขาได้มาเขาไปนั่งจัดการ ตามแบงค์อยู่ในที่พี่โดดคะซึ่งลิสต์อะคิดว่าคิดลิสต์ครบแล้วนะในตัวที่ซีดูเนี่ย วิสต์จะมีเรื่องมาแต่มันมีประเด็นนะคะที่โน้ตตรงนี้หาเรื่องเต้ตามว่ามีประเด็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเรารอพี่แบงค์ เราคุยเรื่องนี้ก่อนเลยนะจริงๆเจ๊ เรื่องที่พี่จะอธิบายเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เอายกตัวอย่างจาก data ค่ะ เดี๋ยวเขาไปห้องน้ำก่อนนะพี่คิมบอกพี่เข้าห้องน้ำไปแล้ว เ
ไหม Brad Hmm. he wants to explain what he was going to draw Oh, yes, up please. there. Okay. สมมติว่ามันวันที่สอง He will วันที่สองผมมีลูก look ค้า at the screen ชื่อพี่นกนะครับ วันที่อะไรนะคะ วันที่สองนะครับวันที่สองเนี่ยผมมีลูกค้าใหม่ชื่อพี่นก so for เดี๋ยวคิมจะแปลทุกเป็นแบบไปเรื่อยๆพี่จะได้ชี้ so for example if on May 2nd there's a customer called Kinokuniya bookstore แต่เรายังไม่ได้เซตสมมติว่ามันมีดิเมนชันหนึ่งที่ชื่อว่าจังหวัดอย่างเงี้ย but we did not set the dimension for example Bangkok the region ก็เหมือนกันกับลูกค้าเดียวกันเหมือนกันเนี่ยลูกค้าใหม่ที่ชื่อ CX เราก็มีใหม่มาวันที่สองเหมือนกัน similarly on the May 2nd there is also a new customer called C8 and we did not set this dimension แต่ณวันที่สองเนี่ยหรือวันที่สองหรือวันที่หกเรามี transition การขายละ and we have sales transaction on the 2nd and on the 6th of May for these two customers โอเคอันนี้ก็คือจะเป็น transaction การขายซึ่งของ CX ก็เหมือนกันแต่เมื่อพอวันที่6ปุ๊บเราเพิ่งจะนึกได้ว่าเรายังไม่ได้เซต dimension and then we realized on the 6th oh shit we didn't set the dimension for เรา Kinokuniya ถึงมาเซต dimension จังหวัดณวันที่8 and we set it on the 8th แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี dimension เป็นต้นไปเราห่วงว่าถ้าสมมติว่าเอาไปทำรีพอร์ตอ่ะ when ข้อ we มู do ลยอด the ขายที่เนี่ยมัน report จะโชว์ในรายงานไหม we are wondering will this transaction be shown in the sales analysis when we pull the sales analysis by Bangkok So in the sales analysis, you want to say, show me all the sales in Bangkok. ขึ้นเขาขอถามกลับอันนี้คือในกรณีถ้าเราบอกว่าช่วยบอกรายงานยอดขายที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครใช่ปะ yes The 2 days are missing. The 3 days are. ถ้าณตอนเนี้ยมันจะไม่ขึ้นถ้าcriteria ในการเลือกรายงานคือโชว์ยอดขายที่เกิดขึ้นในกรุงเทพดิ But if this is important, then that code, if it should always be set, we would make it mandatory. So that it never happens. yeah this is just an example Yeah. I mean, if there's a code that should always be set, คือถ้าเกิดว่ามันเป็นโค้ดที่ต้องแบบมันต้องมีทุกครั้งอ่ะเราก็ต้อง make sure ว่าต้องเซตครั้งแรกแล้วก็ต้องติ๊กว่า mandatory คือทุกครั้งที่มาเติมต้องมีคนกรอกให้เราอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันหายไปเลยเนี่ย อันนี้คือหมายถึงว่าอันนี้มันเป็นตัวอย่างที่ของตายอยู่แล้วที่ต้องกรอกแต่ที่กำลังพูดถึงบางเรื่องที่เราเพิ่งมาเพิ่มทีหลัง คือ ใช่ ใช่ ปะ ไอ้ตัวเพิ่มทีหลังเป็นตัวสำคัญ ถ้ามันต้องเป็น modify so if we want it to come we have to modify it right even if you want to apply it to the historical data. There's actually a process to do that. But we're talking about a lot of factors. ความจริงมันมีวิธีการ work around แบบแมนนวลแต่ถ้าเรากำลังพูดว่ากลับไปแก้ข้อมูลแบบเยอะมากอะไรเงี้ยอาจจะทำยาก คือผมมองว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับสแตนตัวชั้นเนี่ยถูกทางเซ็นชั่นพอเรามาแก้ที่มันก็จะเดินหน้าต่อไปถ้าอธิษฐานมาแล้วก็จะไม่ คือของยูเซอร์มันจะไม่ได้บอกแบบว่าเกณฑ์ถ้าในมุมข้อเกณฑ์เขาจะเห็นแค่นี้ใช่ไหมครับ so this is ยอด for submission เนี่ยมันก็จะเห็นอยู่แค่ค่านี้ so for example this is the sales report by เนี่ย region ค่านี้ and เขาจะ this บอก is เราได้แค่ว่า sales ตัวเลขทำไมยอดขายมันแค่ so นี้ according to the user they'll be like hey my sales was better than this แต่ถ้าสมมติว่าเราไปทำ analytic report อะถ้ามันโชว์ว่าโอเคในส่วนของ dimension ที่มันไม่ได้ถูกไว้มันมียอดเท่านี้โอเคอันนี้มันพอตอบได้ว่า if those records are placed on top as null at least he can still answer the user No, but in this case, in this example, we should make that dimension mandatory. yeah คือ yeah but another example In another example, if it's not mandatory, then you will never arrive at the same sales goal. คือถ้าเกิดว่าในความเห็นของเขาถ้ามันเป็นชื่อ dimension ใหม่เลยก็ให้พิจารณาแล้วกันว่ามันจะไม่เท่ากับ total มันไม่ใหม่แต่ว่ามันแค่ transition เ
ลูกค้าไม่ได้เป็น ไม่ประเด็นคือถ้าเกิดว่าข้อมูลเช่นภาคมันทุกอย่างที่เป็นของตายเราต้องช่วยกันให้มันครบอยู่แล้วแล้วก็เราต้องเมคชัวร์ว่าเรากรอกให้ครบเนี่ยถ้าเราไปติ๊กว่าโค้ดเนี้ยต้องกรอกแล้วถ้าเราใส่ข้อมูลโบไปมันจะไม่ให้ผ่านเราก็ต้องกรอกอะไรบางอย่างเข้าไปมันต้องมาอยู่แล้วจากกรณีเนี่ยสมมติเป็นข้อมูลนี้นะว่าถ้าเราเรียกตามภาพมันอาจจะได้ตัวเลขนึงแต่ถ้าเราเรียกหลายลูกค้าคือเราเลือกเองลูกค้าที่เป็นภาคเนี่ยตัวเลขต่อนี้ก่อนอาจจะไม่เหมือนกันต้องเหมือนกันเพราะว่าเราเซตภาคเป็น mandatory คือบังคับใช่ต้องบังคับใช่ ใช่แต่ว่าอันนั้นมันของตายเยอะในกรณีที่เป็น dimension ที่เราระบุได้ไงแต่แม้เราสังเกตดูว่าโอเค dimension มันเกิดขึ้นอย่างสมมติว่าอย่างเงี้ย C1 ขายปีขายงบอะไรพวกเนี้ยซึ่งณตอนที่เขาแอสข้อมูลโอเค user อาจจะลืม2 user อาจจะตกลงยังไม่ได้ข้อมูลนี้ล่ะยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรเอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยววันหลังค่อยมาเติมเพิ่มอย่างเงี้ยเพื่อที่จะขายไปก่อนมันต้องเป็นฟิลที่ต้องออก He's just worried because our users have change of heart all the time and want new dimensions and are lazy to fill up all the fields. So for those fields that are very important and they apply to every transaction, we must make them mandatory. But for the other ones like branch, that's not mandatory because not everybody has a branch, right? But I guess the question is, what about the customers that have a branch and the user did not populate it, right? Because that's not mandatory. I mean, there's not much we can do about that. ก็เอาว่าฟิลที่จำเป็นเรามาช่วยกันติ๊กให้เป็น mandatory ละกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ก็ต้องดูด้วยความตระหนักหรือไม่เราต้องนึกออกตรง drop down ใช่ไหมคะสมมุติว่าดูข้อมูลกับอันสุดท้ายถ้าพี่อยากให้มีบรรทัดไปหน้าเมื่อกี้ถ้าพี่อยากให้มีหน้าเนาจริงๆเนี่ยแบบเนี้ยที่เขียนว่าไม่รู้ถ้าพี่กลัวว่าบางคนไม่รู้ว่าจะกรอกอะไรพี่ก็ต้องเขียนติ๊กไว้ก่อนตั้งชื่อไว้ก่อนว่าไม่ระบุถ้าเราเซตอย่างเนี้ยกับทุกอันก็ได้มันก็มาทุกครั้งแล้วขึ้นคอลัมน์ไม่ระบุ I told Pino that for once that he's unsure that key users may not fill in let's just add unidentified or something to make sure that the first line comes Yeah, absolutely, you could do that. อันนี้ในเคสของถ้าเป็น dimension เดิมนั้นไม่ก่อนแต่คิมเข้าใจพี่โหน่งถึงเรื่องว่าบริษัทเรามี dimension ใหม่ๆตลอดเวลาอันนี้ก็เขาบอกอยู่แล้วว่ามันต้องเป็น modify นะคือสมมติว่าเราใส่อะไรไปก็ตามเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้ตอนได้แต่ตอนนี้ที่บอกว่าชื่อ dimension แต่เปลี่ยนมูลค่าแล้วเราต้องการให้กลับไปแบบเก่าแบบใหม่อันนี้ต้อง modify ต้องเพิ่มตังค์ด้วยเท่าไหร่มันดีอย่างก็เสียอย่าง ไม่ต้องถามจัดการรู้สึกว่ามันก็ดีอย่างเสียอย่างนะว่าถ้าเราอยากจะตามไปดูและแปลงที่เรามานั้นมันก็ถูกข้อมูลถูกเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันเลยทำให้มันทำไม่ได้ He's thinking about the change request that we listed out that day that if we change the value of the dimension and our team wants it to be the new value he's also unsure about that because if it's a new value then if we wanted to see the old value then we can't anymore so he feels undecisive about this Right. Okay. I talked to one of our programmers already about that, and they're not too keen on writing a program to do that because these dimensions are very complex behind the scenes. I mean, it looks easy out front because it's just a table, but in the background it's actually quite complex. And they said พี่อยากให้พลอยมาแปลแทนที่ if they're going to write a program to do that, you would have to sign something saying that you understand that it may not work all the time because they're just very nervous about it. คือเขาบอกว่าเอาจริงๆเรื่อง modification เนี้ยเขาเบื่อโปรแกรมเมอร์แล้วโปรแกรมเมอร์บอกไม่อยากทำเพราะว่าเบื้องหลัง direction มันยุ่งยากมาก
ถ้าเราจะบอกว่าเดิมหนังสือเล่มนี้อยู่หมวดนี้แล้วปีหน้าจะเปลี่ยนหมวดแล้วให้มันไปเปลี่ยนของเก่าด้วยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะทำจริงๆอ่ะเขาจะให้เราเซ็นยินยอมว่าโปรแกรมอาจจะมีบั๊กหรือแบบรวน But the standard version is that we will if we change the value of the dimension the change will be from that day onwards right Yes. แต่ถ้าเป็น standard version น่ะก็จะเป็นเหมือนกับวันที่เราเปลี่ยน value อ่ะก็คือเปลี่ยนตั้งแต่วันที่เปลี่ยนอันนี้เดี๋ยวเรามา discuss ภายในกันอีกทีแล้วกัน เดือนนั้นผมว่าโอเคมันไม่ได้อยู่นะว่าพอจะรู้ไหมว่าไอ้ตัวดิเมนชันนี้มันเก็บแบบทางดิเมนชันการขายเลยใช่ป่ะ Are you taking เรา over เรา now? เรียกว่าถ้าสมมติว่าผมต้องการที่เพิ่มคือผมอยากแอปพลายใหม่เนี่ยเป็นลักษณะที่ถ้าโอเคดิเมนชันcustomer ของปีนี้ You let your apply in terms of เรา like เซฟไว้แล้ว5 ลิส dimension we said like ว่า profile 5 ลิสเนี่ย lists บอกว่าอนาคตอีกไกลนิดหน่อยที่ So in ว่าโอเคตอน future นี้ it เขามี might ทั้งหมด be 8 ลิส now we might have got only like 8 lists ให้เป็น8 ลิสย่อยอย่างเงี้ยซึ่งมุมเนี้ยผมว่าผมอยากจะแตะตรงนี้ผมอยากจะโอเคงั้นผมมาเพิ่ม dimension customer 2เป็นเรียกให้เป็น8 like ลิ current ส we might have like 5 free lists and in future plan like we might plan for it to add like another 3 lists มันไม่ได้ไปย้อนอันเก่า but it won't affect like to the existing one if you want to add แล้ว transaction sale ที่ผ่านมาจะมีเพิ่มช่อง dimension ให้ไหมไม่เพิ่มก็คือเรียกยอดขายก็ไอ้ของเก่าก็จะไม่เจอเลย and the call for the sales so we can reply for like the existing one ก็จะเดินหน้า or we may group for like the book's title something you can catch the book genre genre one thing that happens quite often is that we come up with new genre or we rearrange books in different genres and so like that is the case that happens Okay. จากคนที่เป็นคนสร้างก็โค้ชใหญ่ แต่เดี๋ยวให้เขานั่ง discussion นะไม่ให้ตัวเสียเวลา I'm sorry where it seems we're going round and round so if you would lead the discussion Sure. I think it's more structured Well, we can go on with the training if you like. ให้ที่เขาบอกว่าเขาอยากที่จะเทรนก่อนแล้วเดี๋ยวมีคำถามให้เป็นคุยแล้วเดี๋ยวเราจะไป So did anyone analyze the results from the users? มีคนได้วิเคราะห์มาจาก user ที่ให้ข้อมูลมาค่ะ or When they submitted all the dimensions. ตอนที่เสร็จ dimension ค่ะ ที่เลือก ที่ user ส่งมาชื่อ dimension พวกอันตรวจสอบใช่ไหมคะคือดูแล้ว make sense ใช่ไหมคะ มันก็อยู่ที่เล็กแหละที่เราดูมันก็มันอาจจะมีบาง เขา ตัว ถาม ที่ ว่าดูหรือยังตอบให้ มันอาจจะมีบางตัวที่ต้องไปกรุ๊ปปิ้งใหม่อีกทีนึง he have seen like the user after user send him but some might need to regroup again Okay. So should we go on? Should we start? โอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ Everyone's spread out. Okay, so let me show you where dimensions are entered. โอเคเดี๋ยวมาดูว่าข้อมูลจะกรอกเข้าไปในของ dimension ทำยังไงอะค่ะ So if you search for dimensions, search เปิดชื่อ dimension ขึ้นค่ะ นั่นตรงนี้มองเห็น so it's this option, or you can take this one, which will lead to this list here. โอเคเป็น option นะคะจะเลือกอันบนก็ได้ให้มันลิงก์เข้าสู่หน้า dimension So when we do this for real, this table will be empty. ตอนที่เริ่มทำจริงๆเราข้อมูลของหน้านี้ค่ะมันจะว่างอยู่ This is very straightforward. You enter the code and a description. อันนี้ก็ตามชื่อของมันเลยอะค่ะก็คือใส่โค้ดใส่ชื่อ And as we said earlier today, because there are so many dimensions, I would recommend that you start prefix the code to identify whether it's a customer, an item, or vendor. ก็อย่างที่กล่าวไปล่วงหน้าในวันนี้ค่ะก็คือมันอาจจะมีหลาย dimension มากเพราะฉะนั้นให้เซตเป็นโค้ดไปให้มันระบุไปเลยว่ามันคือประเภทไหน
After you've created this record, you click Dimension Values. โอเคหลังจากที่สร้าง record เนี้ยค่ะก็คือให้กดเข้ามาที่ edit dimension value อะค่ะ and you put the code and the description. ใส่โค้ดแล้วก็ใส่ description คำบรรยาย This value type identifies whether it is a heading, a total, or just a normal. โอเคตรง dimension value type นี่ก็คือเป็นระบุว่าเขาเป็น heading หรือว่าเป็น standard เข้ามากัน So let me show you an example of, in most cases, it's like this. There's no headings or totals. โอเคโดยเคสปกติจะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะโชว์ตัวอย่างให้ดู Here's an example where we have headings and totals. โอเคอันนี้ตัวอย่างสำหรับที่เรามี heading หรือว่า total So in this example, we have Europe, which is the first level, and then under that is another level, North Europe. โอเคตัวอย่างเช่นมีเลเวลของยุโรปอะค่ะแล้วก็ภายใต้ยุโรปก็เป็นยุโรปเนาะ And then the actual codes, แล้วก็โค้ดที่แท้จริง and then the total for North Europe, แล้วก็ผลสรุปของ North Europe ค่ะ and so on. And you can see that how it's totaling is the sum of these codes here. โอเคอันนี้เป็นผลสรุปของโค้ดนะคะตัวในทางด้านหลัง How do you sum this? It can do it by itself, but this says go sum 20 to 45. This 20 to 45. We have to input this formula. No, it does it for you, or it can do it for you. Where do we have to input to say that this is the heading? So right here, you'd say begin total, and then you enter your codes, and then you do end total. มันทำให้ที่แบบนี้ได้กี่ระดับ How many levels we can do for this Well, we were talking about that the other day. Oh, this is the same thing. Yes, it can get very complicated. I don't believe there's a limit, but it just makes it difficult to maintain, right? Keep in mind, sorry, did you want to translate that? Sure but I can't catch up like so what's the answer for like how คือ many เขาบอกว่า levels ดูเหมือนว่าจะไม่มีลิมิตแต่มันซับซ้อนมากจึงต้องระมัดระวังว่าไม่ต้องหลายระดับมากเราก็ยังพูดไม่ได้ต่อสู้ I forgot what I was going to say. What You was I said going like to say? it's very Can you complicated translate what I was thinking? I'm so sorry No. Oh yeah, keep in mind that when you assign the code to a customer in this case, you can only assign one code. So if you have 5 levels that we talked about, you can only assign one code to it, right? Not 5. โอเคเพราะฉะนั้นที่เวลา Well, to any dimension. เพราะฉะนั้นเวลาต่อโค้ดนะคะก็จะเป็นตัวเลขเดียวนะ คือวันนั้นน่ะเรายกตัวอย่างของโรงเรียนจำได้ป่ะว่าโรงเรียนแบ่งเป็นกระทรวงศึกษา take a sample for like กระทรวง school ศึกษาแบ่งเป็นสชสปท and it different to แล้ววัน like นั้นต้องมาทำอะไร many อย่าง types of school. ถ้าจะมาเซ็ต5 We find like 5 levels. So if you want to be like 5 levels, we should be แต่ถ้า what is the benefit of having these levels so that we don't have to fill in so many dimensions? Is that it? Well, it's really just for subtotaling. And this is a great example. You know, you identify which part of the world someone is in, and then you can sum it up by continent. That's a simplistic example, but it works very well because it's simple. If we So try in the case that we did Ministry of Education, Ministry of Interior, you think we should not do it? I think that's overly complex. Plus, you might limit your analysis by having it all in one code. เพราะฉะนั้นเขาอะแนะนำว่าอย่างเคสที่เราวาดรูปกระดานวันนั้นอะอย่าเซตเป็นโมเดลเพราะมันซับซ้อนและข้อเสียก็คือการที่เอาทั้งสชสปท These are good. There's a lot ส more ป of ท them. You เท่า don't ไหร่ have to make it full. มาอยู่ในโค้ดเดียวมันก็อาจจะทำให้เราวิเคราะห์ได้แก่น้อย มันเหมาะกับของเองแบบมือบัญชี It's meant yeah with the accounting team because there are so many like different types. แต่ถ้าเซตเป็นหลายๆ dimension อ่ะ But once you set like so many ขายต้องเข้าใจว่ามันอาจจะมีข้อผิด sales พลาด team ว่า needs to สช remind แล้ว themselves มันมีแบบดาวเรื่องอีก3ตัว quite complicated because so many levels like ภาย under ใต้สช like for เนี่ย example the school อ่า that might be like เรา private ส school อบ and like แล้วก็เป็นเขียนพื้นที่
แล้วก็ or for example like government ถ้าเราเอาไปทำเป็นสอนเด็ก public school เขาจะเรียก it ฟอส might กัน define to like บาง two ทีอาจจะเรียกว่า dimensions สชปุ๊บอาจจะเรียกเขต and when cells เกิด get ที่มันไม่ได้ selected เรียนกัน so ตัว it ลักษ might ณะ be นี้ได้ like คิดว่าเรา the mistake for them ถ้าเรา for choosing ว่าหนึ่งเราเห็นด้วยว่าไม่ต้องหลายระดับ so we should discuss like เราอาจจะ maybe just read two levels อะไรจะเอามา not too many details under like not too many like subtotals อาจจะเป็นเลเวลเดียวกันได้ just grouping like for only necessary like group แต่ว่าถ้าเกิดสชแล้วก็แบ่ง like the area แล้วถ้าสมมติว่าเป็นโค้ดหนึ่งปุ๊บ and another code ข้อมูลลูกค้าคนเนี้ยถ้า the มันไม่ได้ information อยู่ of this สปท customer อะไรเงี้ยไอ้ช่องสปทเราจะใส่อะไร if it's ห not รือว่าจะ under ปล่อยว่าง like เลยถ้าปล่อยว่างเลย maybe ปุ๊บ not เนี่ย like a public ต้ school อง or การการขายจะออกไหมหรือต้องบอกว่า so ไม่ we ได้ should กำหนดหรืออย่างนี้หรือเปล่า because we don't have to fill in every code right You mean for all the dimensions? Yeah. Correct. They can be left empty. So example if we have the dimension template for schools all the master list of the school dimensions will be there but some dimension might be related to only public schools so our team must be mindful to leave blank if our customer is a private school Right. Correct. Either that, or you have a template for public versus private. คือในกรณีเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราควร user ลงมุมมองบางอันหรือไม่ใส่บางอันใส่บางอันใส่ไม่ใส่ถ้าเรามองว่าบางโรงเรียนรัฐกับโรงเรียนเอกชนกับอบทต่างกันชัดเจนมากในเรื่อง dimension เนี่ยเราก็เสร็จได้3 แต่ว่าในงานจะมีตัวด้านอะไรต้องทำงานผ่านแยก if we identify the schools into 3 templates the sales analysis for schools can still be done Yeah, at a big level The templates don't affect the analysis. That's just a way to get the codes in easily. ก็คือจริงๆแล้วถ้าเลือกจากเทมเพลตนะคะมันไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรกับการดึงข้อมูลนะคะข้อมูลที่ดึงมาจริงๆแล้วมันเป็นที่โค้ดดึงมาจากโค้ด หมายถึงว่าการที่เราเลือกโรงเรียนแต่ละเทมเพลตไม่ได้ส่งผลกระทบกับการประมวลรายงานยอดขายเพราะว่าเทมเพลตแค่ช่วย populate ข้อมูลเฉย Can you ask Boss if he's had, in his experience, if anyone has gone more than 2 levels? ๆบอสที่บอสเคย implement มามีใครเคยทำมากกว่า2 เลเวล มีแต่ ตอนมันคือตัวอย่างอะไร3 เลเวลตอนนั้นเขาขออะไร ต่อเขาเป็นดิวิชั่น So he said he had gone up to 3 levels Yeah. when they wanted to analyze within the company structure, department, division, and section. แต่ตอนที่ต้อง customize แต่ว่าที่นี่เขาทำได้เป็น level ทำไมต้อง customize ตัวอันนี้คือไอ้ที่นิ่งกับเป็นข้อคือดูที่หน้าชัดครับที่กินก็ วันที่คุณสอนเราเนี่ย รวมซึ่งจริงๆผมแต่ว่ายุโรปเนี่ยยุโรปนอตประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบด้วยนอตอีนอตนอนอีแล้วเป็นโลกของมันคือยุโรปประกอบด้วยโปร30โปร10 ก็คือเราต้องมา configure แต่ไม่ได้แก้โปรแกรม He's done it. He did not customize, but he just configured the formula because he was training us how to create it and he was but he's never gone. ในเป็นตัวโต้ที่คือว่าทำอยู่ที่อะไรเกี่ยวกับอ๋อที่ดึงเป็นตัวอะไรนั้นมันคือผลรวมด้านของกันที่หนึ่งสองของในเรื่องการแต่ว่าต้องทำอะไร He's just referring to a different piano exercise when we chose to display only the line of internal and just some function. So now that you
สว่าในกรณีที่วันนั้นพวกเราทำเป็นมิชชั่นของนะคะบอสแนะนำไหมคะถ้าเกิดเราจะทำ3เลเวลเช่นสพทโรงเรียนสังกัดสพทมี3กลุ่มเลยใช่ป่ะประกอบไปด้วยสพปประถมสพมมัธยมซึ่งมี183เขตกับ25เขตและแต่ละโรงเรียนก็เป็นสมาชิกของแต่ละเขตทั้ง3เลเวลแบบนี้หรือว่าถ้าเป็นบอสอยากที่จะให้พวกเราแตกเป็นคนละเดเมนชั่นไปเลยดีกว่า ว่ามันก็ต้องมีถ้าจะทำ3เลเวลเนี่ยต้องแตกเนี่ยต้องแตกแต่ว่าหมายความว่าต้องการที่จะให้แบบว่าเลือกให้เลเวลล่างให้มันรีบิดไปเลเวล2เลเวล1คือประโยชน์ของถ้าเราทำเป็นเลเวลอ่ะใช่นั่นคือสิ่งที่ความจริงมันช่วยขนาดนี้ ช่วยงานมาสุดท้ายแล้วมันช่วยระดับหนึ่งคือเขาเลือกแค่ระดับตั้งของ It seems the benefits is just user just pick the code of the top one แต่มันจะยากที่เราต้องเช็คอ่าน but he feels the ตอนแรก drawback of setting it up being unbalanced เขาก็คิดคล้ายๆบอสพวกเราคิดคล้ายๆ คือเซตอัพยากกับผมที่มองแต่ว่าต้องสอนให้ เพ เขา ราะ เข้า ว่า ใจ นั่งติดเขาแล้วก็แปล แต่ผมห่วงแค่ว่าถ้าไปทำหลายเลเวลยูเซอร์เลือกเองได้ทั้ง2เลเวลแล้วพอเอามาวิเคราะห์ข้อมูลมันจะไม่รีเลทกันความหมายมันจะไม่รีเลทกันคือถ้าอยากไปรู้แค่สตปอาจที่เดนชั่นของอาจจะข้อมูลลูกค้าผิดอาจจะมาอยู่ด้วยเพราะเขาเซ็ตข้อมูลผิดอย่างนี้แต่ถ้าทำแบบเซ็ตยากก็ช่างแต่ว่าในระดับเลเวลสุดท้ายเขาเลือกเลยว่าเขตไหนอย่างเงี้ยก็รีเลทได้ตามระดับงานนั้นข้อมูลที่ถูกต้องนะจะเป็นอย่างนั้นนะครับคือถ้าเซตยากแต่สอนได้ว่ามันต้องเซตยังไงในระดับเลเวลเนี่ยผมก็อยากให้เซตใครเข้าใจระดับหนึ่งก่อนให้เซตได้ต้องออกมาต่อว่าต่อได้ยากไม่ที่น่าไปเนี่ยว่ามันเป็นโครงสร้างมันสบาย only some dimensions ต่อให้เราเซตเลเวลกี่เลเวลก็ตามตอนที่หน้าจอที่ยูเซอร์เลือกดิเมนชันเขาต้องเลือกตั้งแต่เลเวลที่1เลเวลที่2เลเวลที่3ไหมหรือเขาเลือกแค่เลเวลที่3อันเดียว ถ้าให้เขาสมัยคือต้องเลือกที่1 2 3 ต้องเลือก3อันอยู่ดี แต่ว่าถ้าเขาสมัยคือเลือกแค่3มันจะติดไป2อันนี้เขาเลือกเลเวลได้3ต้องเลือก3เลเวลเลยเหรอ ถ้าเป็นที่ยุโรปนอร์ท ถ้าผมเข้าใจมันจะเอาตัวสแตนดาร์ดเนี่ยไปเป็น value ให้เขาเลือกไม่ใช่เหรอใช่ก็เป็นเรื่องเลือกแล้วก็ไอ้ผลรวมด้านล่างที่เป็น total แค่บอกว่าไอ้สแตนดาร์ดได้ ขอถามดีๆถ้าเกิดเราทำเป็น3เลเวลอะเราสามารถทำ sales analysis ในทุกเลเวลได้หรอ ก็แบ่ง เพราะเราแต่ละ sales analysis เพราะว่าทำเลเวลเนี่ยคิดว่าประโยชน์มันคือมันดูผลรวมได้ง่ายแต่ถ้าเราทำเป็นดิเมนชัน3อันเนี่ยเราก็ดึงจากอันแรกเราก็รวมได้จากอัน2ก็รวมได้จากอัน3เราก็ หรือ รว ไม่ ม ก็ ได้ คือใช้ advanced method ของเขาที่เมื่อนี้เป็นอันนี้เมื่อนี้ คือมองว่าถ้าเราแบ่งเลเวลแล้วยูเซอร์ยังต้องเลือกทั้งเลเวลที่1เลเวลที่2เลเวลที่3อยู่ดีเนี่ยก็ไม่รู้ เขา จะแบ่ง ให้ ทำ เลือก ไม อันสุดท้ายได้เลยอ๋อถ้าให้เลือกแค่สุดท้าย Oh he said if we want the users to pick only the last level he has to customize in the standard even though in the levels that should the user have to fill in each level Well, if the customers here at home, they're so เท่าที่เขาเข้าใจคือถ้าลูกค้าอยู่ยุโรปภาคเหนือแล้วเขาเลือกว่ายุโรปเหนือมันก็ต้องออโต้ให้เลยว่ามันอยู่ในยุโรปก็คือเลือกแค่เลเวล อันนี้เป็นรูปในแบบเป็นเรียลว่า Yeah, I thought the advantage was that so we can just choose one level and the analysis will be Right, so if you want to analyze Europe and your point, you could have certain, but then you have to have those. So this makes it nice and tight, but with your example, we can do ก็คือในกร
รณีที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินผมนะคะแต่ได้ยินที่เมื่อกี้คุณคิมพูดไปแล้วที่แบรนด์อธิบายไปก็คือถ้าเป็นในเลเวลของเขาอะค่ะก็คือเหมือนแยกไปแล้วก็ถ้าอยากรู้ผลว่าอย่างเช่นต้องการวิเคราะห์ยุโรปกับยุโรปนอร์ทนะคะก็คืออันนั้นพูดไปแล้วคือเขาอยากที่จะเน้นย้ำว่า benefit ข้อดีของการทำเลเวลคืออะไรก็คือการที่ว่าถ้าอะไรที่มันกรุ๊ปปิ้งได้แล้วเราเลือกอันนั้นเนี่ยมันก็จะวิเคราะห์ไปด้านบนกับด้านล่างเราเพียงแต่ว่ามันต้อง5 หลายเลเวลเขาลงเซต5 เลเวลแบบที่เราอธิบายมันงงมาก เราความหมายก็คือว่าไอ้ตรงสแต็กพอเวลาเราใส่ไว้รูปมันจะรูปแบบไอ้ข้างบนพูดที่มันเป็นกิ่งมันก็จะเป็นของมันเองความหมายเป็นการก็คือยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณบอสคะถ้าสมมติยกตัวอย่างเช่นอย่างเช่นยกตัวอย่างประเทศเยอรมนีอะค่ะพอจีเอสเยอรมนีมันก็จะไปที่ยุโรปนอร์แล้วก็ยุโรปใช่ไหมคะประเทศกับ ถ้าเป็น3 เลเวล แอเรียกับประเทศคือแยกกันมาเป็นคนละดิเมนชันที่ ถ้าเขาจะเซ็ตในเคสเนี้ยถ้าเกิดเขาจะเซ็ตเป็น3 เลเวลแล้วบอกว่าประเทศเยอรมันอยู่ในยุโรปถ้าเลือกแค่เยอรมันมันก็ต้องวิเคราะห์ให้เลยค่ะว่ายอดขายในยุโรปก็ต้องรวมเยอรมันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องกดอะไรนะจ๊ะเดี๋ยวบอสลองดูว่าเบอร์1 หรือ ที่เสียบป่ะนี่มาอยู่นี่คือเขาบอกว่าถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าเราคงไม่ทำเลเวลซับซ้อนถึง5 ระดับเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องคุยต่อไปได้แล้วข้อเสียของการที่จะทำให้มันซับซ้อนมากก็คือว่าถ้าเราเอา5 ระดับมาเรียกเป็นตัวเดียวอ่ะเวลาเราวิเคราะห์อ่ะมันจะวิเคราะห์ที่ในแต่ละครั้งแค่เลเวลเดียวถ้าเช่นถ้าเราเอาสคปมาเทียบกับอยู่ในเลเวลของสคปอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถพลิกแกนได้อันนี้เดี๋ยวบอสจะอธิบายก่อนใช่ไหมคะ คืออย่างที่ผมเคยทำอย่างนี้ครับเขาแยกออกมาเป็นจริงๆมันจะมีอันนึงเป็นเซกชันนะครับอันนี้ผมไม่พูดถึงเหมือนกันผมพูดถึงแค่ division กับ department
division มันก็คือฝ่ายเช่นฝ่าย IT ฝ่ายเซลล์ฝ่าย HR อย่างเงี้ยครับ department อย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าในแผนกในฝ่าย IT อ่ะเขามีแยกออกมาเป็นแผนก IT ที่เป็นซอฟต์แวร์แผนก IT ที่เป็นฮาร์ดแวร์แผนก IT ที่เป็นพวกสารสนเทศอะไรอย่างเงี้ยครับกับที่เป็นฝ่ายเซลล์เนี่ยครับเขาก็แยกเหมือนกันว่าเซลล์อ่ะมันก็แยกเป็นแผนกเซลล์อีบุ๊กเซลล์บุ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับเขาแบบว่าเขาต้องการแบบคือในระบบแบบมันไม่สามารถรีเลทกันได้ว่าดิวิชั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เป็นเลือกสับย่อยเป็นอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยผมก็เลือกดิวิชั่นเสร็จปุ๊บมันจะสับย่อยออกมาแค่เหลือแค่ IT ที่เป็น IT ตัวซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ไหมใช่ผมก็เลยอันเนี้ยเขาก็เลยเข้าสมัยที่แบบว่าเขาต้องการแบบว่าให้เลือกแค่ IT 001และให้มัน pop up ตัว division มาให้เลยเฉยมันจะเป็นแบบนี้ครับ Okay, he's talking about another thing. He's talking about his customer wants him to customize the field in the contact card, customer card, so that once a user selects IT in the division, they want the second field department to only show IT 01 and IT 02 and not sales. And vice versa, if they choose IT 02 to auto-populate division to IT. Yep. Okay. Thank you. Go. But in the case that we don't want to customize how they show, if we do it multi-level, there would only be one field, and the drop down would be the most detailed ones. Drop down shows everything. Drop down shows everything. เพราะฉะนั้น ก็คือในกรณีที่เราเป็นที่จะต้องแบบคัสตอมไมซ์กันแบบนี้ค่ะเป็นสแตนดาร์ดที่เราต้องการที่จะทำนะคะก็จะเป็นโค้ดของสิ่งที่เราต้องการค้นหาแล้วก็มีแค่เลเวลที่อาจจะไม่ได้ซับซ้อนมากแล้วข้างล่างก็จะเป็น drop down เป็นฟิลที่เราต้องการดึงข้อมูลเข้ามาซ้ำนะคะก็คือว่าถ้าไม่ต้องคัสตอมไมซ์อะไรเลยเนี่ยตรงที่ลูกค้าตอนที่ user เราเลือกอ่ะมันจะมี to list เลยซึ่งอาจจะทำให้ลูกศิษย์เราไม่ใช่user เราอ่ะงงแบบที่พี่บอกอาจจะงงที่มีเป็นต้นแล้วถ้าที่คุณคัสตอมไมซ์เพื่อให้เขาไม่งงโอเคเข้าใจค่ะถ้างั้นพี่ขอสรุปแบบนี้แล้วกันว่าเดี๋ยวขอให้ทางพี่ปุ๋ยกับพี่หนุ่มกับทีม IT เนี่ยคัดเลือกเฉพาะบางอันที่จำเป็นที่จะทำเป็นเลเวลนอกนั้นไม่แย่นะคะอันที่เป็นเลเวลก็เอาอันที่ให้มีประโยชน์เรื่องที่ว่าที่มันเป็นสับเซตกันและกันจริงๆมันจะเป็นเรื่องสปปกับสปปพวกนี้อะไรอย่างนี้ไหมคะโอเคมีแค่พูดก่อน Yeah, and I just confirmed with them that please select only the necessary one that will be levels. The rest will be supervision. Okay, so there are some. Oh. One. Yeah. Thanks. Is it broken? Is it broken? Yeah. Do you want it? Can you tell Ariane that if he learns English, he can move to Canada and work for us? พี่หนุ่มใช้ภาษาอังกฤษ ถ้าพี่หนุ่มภาษาอังกฤษเสร็จอ่ะย้ายไปแคนาดาไปทำงานกับเขานะ จริงเปล่า Really? I shouldn't. Give me money. Because it was a camera. 1 year, huh? I like his questions because you can tell from the question that he understands what we're doing. So he has intelligent questions. So I'd like him to work for us. เขาชอบพี่เพราะว่าพี่ถามคำถามนะคะเพื่อเป็นการคอนเฟิร์มว่าพี่เข้าใจหรือเปล่า แล้วคำถามสะท้อนว่าพี่เข้าใจ Unlike Rena, who's always asking silly questions. About.
So did we answer his question about the blank dimensions? Did we get ถ้านั้นคือประเด็นเรื่องที่ว่าdimension ที่มันจะบอกว่าเราคุยกัน Yeah, okay. So in your spreadsheet, the example he showed us, some of the sales had a blank dimension, but in reality, it's not. In the example, the region was Bangkok, and if the customer does not have the region filled in, it does not write the dimension with no value. It just doesn't write anything. That's which is different to what the way he was analyzing it. โอเคกรณีเมื่อกี้ที่เป็นตารางที่คุณบอสโชว์อะค่ะก็คือ ตารางที่พี่หนุ่มโชว์ ยังไม่เห็นตอนแรกก็คือเป็นตารางที่พี่หนุ่มโชว์อะค่ะก็คือข้อมูลทุกอย่างที่มันถูกกรอกลงมาค่ะเวลามันดึงกลับไปก็คือ อาจจะไม่ใช่ ก็คือในตารางที่พี่หนุ่มโชว์เนี่ยถ้าเกิดว่าลูกuser ไม่ติ๊กว่าลูกค้าเจ้าเนี้ยอยู่ที่กรุงเทพก็เพื่อคอนเฟิร์มมันก็จะไม่ได้นำมาใช้ในการวิเคราะห์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเอาเฉพาะอันที่มันติดที่กรอกมาใช้ในการวิเคราะห์ Okay, good. Any เวลาเซตเดมิชั่นเนี่ยไอ้ตัว value ที่ลูกค้าตอบเราสามารถเซต default ไว้ก่อนได้ไหมว่าควรจะเป็นค่าไหนเทมเพลตกับเดมิชั่น when you want to set like dimension template can he set like the default for the customer to fill in Can we default the value? yes. Where do we do that? That's in the template itself. อยู่ในหน้า template ค่ะ ยังไงต้องทำให้ดู That's it. customer template So these are the customer templates. I'm going to edit one. โอเคลองดูอันนึงนะคะ And I go to dimensions. โอเคไปที่ dimension So in your case, there would be 75 codes here. And some will be defaulted, some won't. โอเคสมมติในเคสสมมติเราจะมี72ใช่ไหมคะแล้วก็จะมี default มา What is value posting I was just about to do that. กำลังจะบอกพอดี So this identifies whether the dimension is mandatory or not. So there's 3 ways to make a dimension mandatory. โอเควิธีการตั้งค่า dimension เป็น mandatory ค่ะ And even though there's 3 ways, there's the one that we want the most doesn't exist. What we'd really like is when you enter a customer, create a customer and click OK, it tells you then, hey, you're missing a dimension, but it doesn't do that. โอเคสิ่งที่มี3อย่างก็คือแต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดก็คือถ้า user กรอกแล้วลืมกรอกอะไรให้มันเด้งเตือนตอนนี้ให้มันเด้งเตือน So within the template here, we can say we must have a code for customer group. It's mandatory. โอเคในกรณีที่เราต้องการที่บอกว่าสมมติว่าอันเนี้ยค่ะก็คือจะต้องมีโค้ดสำหรับที่เป็น mandatory เลยคือต้องใส่โค้ด ต้องกำหนด Unfortunately, this is only enforced when we attempt to post the transaction. อันนี้ก็มันจะขึ้นให้ตรงเนี้ยค่ะที่เตือนก็เฉพาะตอนที่post invoice เพราะฉะนั้นกว่าจะรู้มันตอนนี้ so at the warehouse Yeah. กว่า Yeah, จะรู้คือที่คลา ไปหมดเลยเข้าไปแล้ว yeah, it's a little late then, but that's how it is. ถ้าสมมติว่ามันเป็นลักษณะนี้ที่มันมีตัว default ไว้ตรงนี้ได้เราอาจจะต้องทำเป็นเก็บไว้หลายๆตัวซึ่ง dimension บางตัวอย่างสมมติว่าถ้า so we should create like so many หลายๆ level อ่ะถือว่ามี5 level ไป3 level ต้องฟิกเป็นทำ so we should set like defaults and fill เล in เวล like ใน dimension เมื่อกี้เหรอ ทำเป็น hierarchy กันไปได้3 dimension อีก2ตัวเนี่ยแตกมาอีกเป็น1 dimension เพื่อให้เขาเลือกอย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยเราก็ยังแบบทำเทคนิคว่าโอเคอันนี้ไม่กำหนดยังไม่กำหนดเรื่องพวกเนี้ยเป็นค่าแบบค่ายังไม่กำหนดอะไรพวกนี้ไว้ได้แล้วก็มาเซตค่าเลยถ้า
ถ้าเป็นเทมเพลตนี้ก็คือระ If บุ this เลยใน in บรรทัดที่สองว่าเป็นค่าที่มีกำหน like ด for this ก็ template, โอเค it might be like แต่คุณจะไปบอกถามว่า default ถ้าคุณไม่ per มาแก้ให้ side. มันถูกต้องระบบมันก็บอกไม่ได้แล้วมันก็ แล้วก็เวลา But the วิเคราะ system ห์การ cannot ขาย like ก็จะเป็นอย่างนั้นเราป้องกันแค่ว่าจะให้ยอดขายมันไม่หายไปอะได้แค่นั้นเอง What he's saying is that if that is the case, to prevent that transaction to be lost in the sales analysis, we would have to default everything to unidentified first, in case. Right? The problem, yeah, that's true, but the problem with that is people can still leave it as unidentified, and you're still going to get wrong data. Right? It's not So whether it's blank or unidentified, it's still we don't know what it should be. right, but if it's blank in sales analysis, it won't even appear. That's true, but it's not going to solve the real problem, which is let's get the correct data in there, right? แต่ความจริงมันก็ยังไม่แก้ปัญหาเรื่องที่เราอยากให้ข้อมูลถูกต้อง What is the other three ways? Okay. Well, they're really all the same, but they're just different places of putting it. But they all stop it at the point of posting, not before, unfortunately. All is the same. Well, let's just look at the other two codes here. So this says คือเขาบอกว่าที่เมื่อกี้พอยแปลว่า การที่จะกำหนดว่าต้องใส่นะ มีวิธีกำหนด3ที่อ่ะแต่ไม่ว่าจะกำหนดที่ไหนอ่ะกว่ามันจะแจ้งเตือนก็เตือนที่เราโพสต์อยู่ดี so this one means a code must be entered. This one, same code, sorry, go. โค้ดก็คือต้องใส่นะคะแล้วก็ถ้ากำหนดว่าเซฟโค้ดก็คือใส่เหมือนกัน Same code means this code must be used. ก็คือเซฟโค้ดหมายความว่าโค้ดเนี้ยต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ You mean the value is the same as large bookstore? Right. So that means if the user sets up a customer and they change this code to something else, it will let them change it, but when you come time to post it, it'll say it's invalid. ในกรณีที่เราเซตค่าไว้นะคะถ้าเป็น dimension นี้แล้วกำหนดว่าเซฟโค้ดต่อให้เปลี่ยนเป็นอย่างเช่นจากที่เป็น large bookstore ไปเป็น agent มันก็ยังเป็นคำนวณโดยอันเดียวกันคือชื่อเปลี่ยนแต่ว่า value ก็คือดึงมาเหมือน I กัน don't understand. ผมเข้าใจอย่างนี้ไหมคือถ้าเมื่อไหร่ที่กำหนดว่าเป็นเซฟโค้ดเนี่ยสิ่งที่ตัว value ที่มันจะต้องใส่เนี่ยมันจะต้องใส่เฉพาะใน list เท่านั้น แต่ว่าถ้าเป็น data ในที่ที่บอกว่าโอเคอันนี้ But ต้ for องใส่นะ military, แต่จะใส่ it ที่ must ไม่ be ตรงกับ identified. โค้ด value โค้ดที่เรากำหนดก็ได้ที่บอก Can you repeat what you mean by same code, please? It must be the code it must be this code. Because it's in the template. ผมพูดถึง Must be the code that we set in the template Which is, well, it must be this code here, whatever that is. that we have default. Yeah. ถ้าเลือกเซฟโค้ดแปลว่า value ต้องเป็นตามที่เรา default ไว้ ตามที่ list ไงตามที่เรา ไม่ใช่ list list ที่เราเลือกอันนี้คือ template อันนี้คือ template ของอันเนี้ยอันที่พี่บอกว่าพี่อาจจะ default ไว้ให้ก่อน ถ้าเขียนว่า same So code it อะ shouldn't be แปล like ว่าต้อง agent เป็น or ตามที่ anything, เรา but it default should ให้ be แสดงว่า นะ พอไป this. แม่คัสเตอร์เลือกเทมเพลตให้ตัวเนี้ยแก้ไม่ได้เลย อาจจะแก้ได้แต่มันจะแก้กลับให้ออโต้แต่ถ้าพี่อยากให้ ก็แสดงว่าเลือกแก้ไม่ได้เพราะมันจะแก้กลับเป็นตัวที่ ผมว่าเรา So it cannot be changed. เวลาเราเปิดเซลล์ออเดอร์เนี่ยมันก็จะเป็นร้านสโตร์แล้วก็เซลล์คนมาให้ทีนี้ผมว่ายูเซอร์ไปเปลี่ยนจาก Once the user change, เปลี่ยนได้ he change to like agent or anything, but the value is still like the เช่ large นลูกค้า bookstore. บอกร้านนี้ไม่ได้ใหญ่สักหน่อยเป็นขนาดกลางเราต้องมา value posting ว่า mandatory ก็คือว่าต้องกำหนดแต่กำหนดอะไรก็ได้จาก list ที่เรา So mandatory is like whatever when they want to choose, but they need to fill in that. Okay. I didn't explain this yet because I don't know if Rena covered this. ต้องแก้ไม่แก้ได้เลย คือยังไงต่อมันไม่ได้หรอกมันอาจจะแก้ไขได้ค่ามันมีกลับมาเป็นค่าเดิม ก็คือไม่แก้ได้แล้วแหละ So it cannot like be changed when they value this in this table. So once they put like the same code for large bookstore, when user they like to change like not large bookstore, it's just like a small bookstore. But the value is still like counting as a large bookstore. Is that a question? Or is this- No, I like to That's what he repeat what said? he Okay. explained. Okay. So it may not be obvious what this is. I'm not sure what Rena explained about dimensions during order entry. But this is all related to the transaction, sorry.
โอเคอันนี้ก็คือมันเขายังไม่มั่นใจว่าอะไรน่าพาไปอยู่อย่างแต่ว่าอะไรน่าเขายังไม่คิดได้ This แต่ว่าอันนี้ limitation, มันจะ relate กับ transaction you're not allowed to breathe, you just have to keep talking. This is not a limitation on the customer. This is a limitation on the order. อันนี้เป็น limit ของ order ค่ะเขากำหนด So what You the, mean this is the dimension of the order? no, this is a, let me walk through an example. So this is, let me go to a customer card, that would be easier to understand. โอเคเดี๋ยวกลับไปที่ customer card นะคะจะได้เข้าใจ So here we have a customer, สมมติว่าเอาอันนี้เป็นหน้า customer card and we look at their dimensions. เข้าไปดูที่ dimension And let's say this customer is in Northern Europe. สมมติลูกค้าคนนี้อยู่ที่ Northern Europe So I choose Europe North and I say, you know what? I don't want people to change that on the order. So this must be Europe North all the time. โอเคเพราะฉะนั้นไม่ต้องการให้คนอื่นไปเปลี่ยนค่าค่ะเราต้องการเซ็ต ถ้า ค่า ไม่ต้องการให้เปลี่ยนค่าในหน้าเซลล์ออเดอร์ ต้องการให้ลูกค้าคนนี้อยู่ยุโรปเหนือตลอด ก็จะเขียนว่าเซลล์ So when I go to place the order, I'm not sure if you're aware, but all of these dimensions can be overridden during order entry. can be what? Overridden, can be changed. So the reason for this code is to stop people from changing some of these codes. Okay. ไม่เข้า ใน ใจ หน้าเซลล์ออเดอร์อนุญาตให้เราเนี่ยเปลี่ยนค่าของ dimension พวกนี้ยกเว้น dimension ที่เราไประบุกำหนดว่าเซลล์ So it's แต่ตัวเทมเพลตที่เรากำหนดไว้ว่าเป็นเซมโค้ดพอมาหน้านี้ไม่มีกฎอะไร However, if we dictate in the template as same code in one of the dimensions in the template, is it related to here if we're using that template? the template is only a way of importing or retrieving default data. Okay. So go ahead. ก็คือเทมเพลตเนี่ยค่ะจะเป็นการดึงข้อมูลที่เราเซต default ไว้มาใช้ So let's assume I'm creating a customer right now, and I use a template, and I go to the dimensions, and here's what it looks like. That's my template. I can go in. This is just the template. It's just the default data. I can go in here and change this. โอเคในกรณีที่สมมติเราดึงข้อมูลที่เป็นเทมเพลตเช่นเราต้องการสร้างลูกค้าคนนี้ค่ะเราดึงเทมเพลตเข้ามาแล้วเราเซตค่าไว้มันก็เป็นค่า default ที่เราเซตไว้จากในหน้านั้นเพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ค่ะก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ So I can say, wait, they're not in North Europe. They're in South Europe. I can change that. สมมติว่าถ้าเราแบบจริงๆแล้ว array นี้ไม่ใช่ North Europe แต่เป็น South Europe เราก็เปลี่ยนแปลงข้อมูลจากหน้านี้เพราะนั้นเป็นค่า default So just to be clear, this code has nothing to do with the master file data. That's not restricting master file data. It's restricting the transaction. เพราะฉะนั้นในโค้ดเนี้ยค่ะไม่ได้เป็นการเป็นข้อจำกัดถึงเป็น data ค่ะแต่ว่าจำกัดถึงว่าเป็นการเอาไว้ใช้ใน transaction What does that mean really? Let me show you. Let me do an order. I'm not qualified to do an order, but I'll try. คือที่พอยแต่เพียยังไม่เข้าใจเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะโชว์ให้เห็นหน้าเซลล์ออเดอร์มันจะเห็นขึ้น เปลี่ยนเปลี่ยนของเปลี่ยนที่มันส่วนเปลี่ยนได้เรื่องว่าพอส่วนเปลี่ยนได้ So I'm entering an order. Here's my line details. โอเคอันนี้เขากำลังทำเซลล์ออเดอร์อยู่นะคะ And already this order in your case might have 75 dimensions already behind the scenes. We don't see them now. สมมติว่าไอเทมที่ทำเซลล์ออเดอร์เนี่ยค่ะอาจจะมี dimension ฝังอยู่7 dimension แล้ว So the customer might have 50 dimensions, the item might have 10, etc. โอเคสมมติว่าลูกค้ามี50แล้วก็ไอเทมมี10เลยนะคะ The dimensions are written at the line level, not the header level. โอเค dimension อันนี้มันก็จะอยู่ฝังอยู่ที่ line level ไม่ใช่เป็นของ header So even though the customer up here has 50 dimensions, they are being written to this line. โอเคต่อให้ลูกค้าเนี่ยค่ะมี50 dimension ที่เราสามารถดึงได้แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้ข้อกำหนดก็คือจะอยู่ที่ line จะดึง dimension จากที่ line So when I add another line, the same dimensions are written to this line. เมื่อเติมอีก line หนึ่งไอเทมอีกอันหนึ่งก็ dimension ก็จะฝังอยู่ใน
ในไลน์ด้วยเหมือนกัน So as a user, I can go in there and change the dimensions. I click on line, functions, ถ้าเป็น user ก็สามารถมาแก้ไขได้ or is it dimensions? Sorry, related information ก็คือ dimensions. ไปที่ไลน์แล้วก็ dimension So here's where you'll see your 50 or so many dimensions. โอเคแล้วหน้าเนี่ยค่ะเราก็จะเห็น dimension ทั้งหมดที่ฝังไว้เช่น50 dimension Now this, let's say I want to change the region, say, wait a sec, this customer, I'm changing it to Canada. Now, in the background, we might have said not allowed to do that, okay? ก็คือในกรณีอย่างเช่นในหน้าเนี่ยค่ะที่มันระบุว่ามันมี dimension อะไรอยู่แต่ว่าเราเคยเซตไว้อะค่ะว่ามันเป็นค่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ามาเปลี่ยนทวีปไปเป็นทวีปแคนาดาทั้งที่เราเคยบอกว่าห้ามเปลี่ยน It will let me change it, แต่ว่ามันก็ยังจะให้เปลี่ยน but when I try to post it, แต่ it'll say not allowed. แต่มันจะอนุญาตตอนนี้แต่พอโพสต์ที่คลังไม่บอกให้ so it could cause problems if people don't know what they're doing and go to change stuff Well, normally you would never, ever go in there and change a dimension. You have no reason to. เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ combination เนี้ย user เราไม่เข้าไปแก้อะไรแปลกๆ แต่มันจริงๆเหมือนกันใช่ไหมตอนนี้เราแอดไฟล์ได้ในกรณีที่เราสูตรทางหรือว่าถ้ามันเป็นช่องทางที่มันมีสินค้าร้านค้าที่ขายเข้าช่องทางสินค้านะถ้าเมื่อไหร่ที่ทีไม่ติดต่อให้ซื้อบริจาคอะไรพวกเนี้ยแก้ได้ So in the case where we want to create the channel type as dimension at the sales order page, where do we do that? Okay. So now we're going to talk about global, well, sorry, just to finish up what I was saying before. You can make the dimension mandatory at the chart of accounts level, so the general ledger level. Saying this GL account must have this dimension. โอเคในส่วนของเราอาจจะตั้งค่า mandatory อะค่ะตรงในส่วนของ chart of account ก็คือต้องใส่ You can also set it at the table level, so you can say anytime I post anything to the item table, it must have this dimension. แล้วเราก็สามารถระบุในระดับ table ก็ได้ว่าทุกครั้งที่จะโพสอะไรใน table เนี้ยต้องใส่ Are you waiting for me now? Are you done? Yeah, but Okay. what does that mean? It means, so the chart of accounts is at the general ledger level, but if you could also identify it at the item or the customer ledger level, there's not much of a difference because it still gets picked up when it's posted. But you can set the restrictions at different places. อ๋อสิ่งที่เขาพยายามจะบอกก็คือว่ากติกาสามารถแยกตั้งกติกาได้ในส่วนของแต่ละประเภทเช่นชาร์ตบรรเทาไอเทมอะไรส่วนเรื่องประเด็นเรื่องว่าเราต้องใส่ dimension ชิ้นสุดท้ายในหน้าเซลล์ออเดอร์คือยังไงทั้งหมดมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง So I just want to double check something real quick. So I think I have to double check this. I think it's at the point of posting it right now that it would give me an error message to say you changed a dimension you're not allowed to change. So the problem is though, you're normally not posting at this stage. You're sending it to the warehouse, right? So it doesn't get posted yet. Yeah, at the moment we will post when we create shipping document. Yeah. So, when we post on our site shipping document. Actually, we have an app here. I don't see it.
like for instance, when like someone make the purchase like for the order, like for example, they sell orders to warehouse, but when something like data is not correct, so the person who work at the warehouse cannot change for the sales order. So this document will comes back to the salesperson to change. Yeah. It's not the authority of like in the warehouse to change sales order. So boss next step maybe he can help customize it so that we do a check before it's sent to the warehouse. The dimensions. To check that there will be no error message. So when they get released, check that. One release. ซึ่งเนี้ยเวลาสมัครถ้ามันแค่นิดหน่อยค่ะสมัครตรงนี้ค่ะให้ตรวจตั้งแต่ตอนปูรีลิส ตอนโพสต์ก่อนที่จะส่งไปหาใครเช็คดีหรือว่า ถ้าว่าใน customer เนี่ยครับดีฟอลต์เลยบ้างก็ในออเดอร์ มีอะไร ต่างว่าต้องใส่ค่าวีเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คให้ได้ผมอยาก เช็คการเงินผู้บัญชีเหรอ เช็คว่าในออเดอร์ต้องใช้เนี่ยผมรอบอะไรไม่ยากว่าสายที่ทำไปเยอะทำมันบ่อยก็เจอปัญหาที่ว่าเจอจริงตอนผู้รายการการว่าแวร์เฮาส์ทำของได้ของอาจจะต้องตีกลับคืนมาหาเศรษฐกิจยุ่งยากกันว่า Yeah, did you successfully post any books on it? What customer item did you use? Just use Asia books. Asia Books as the customer? Error rate again. Posting groups. ถ้าเราไปทำเซลล์โค้ดอ่ะ Are they? Or just search for Asia? ได้เปลี่ยนที่นู่นไม่ได้ Thanks. แล้วอย่าแก้ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวมีเซลล์โค้ดไว้แล้วที่หน้าออเดอร์จะแก้ไม่ได้เลยนะแก้ปัญหาได้เลยได้แค่นั้นนะผมว่าฟังก์ชันนั้นน่าจะจบแล้วถ้าเราติ๊กว่าเซลล์โค้ดที่เขาซื้อมาเรียบร้อยแล้วข้างหน้าออเดอร์ห้ามแก้เลยห้ามติ๊กเข้ามาดูได้ อยากให้ไปป้องกันตรงนั้นมากกว่า ใช่ก็น่าจะตัดปัญหาแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือ ถ้าเป็นกรณีเป็นโค้ดเป็นนารี ถ้าเป็นโค้ดแบนคอรีสามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนแต่มันก็ดีฟ เปลี่ อย น ล์ ได้ ได้ แต่ว่า ว่า แต่ว่าถ้ายูเซอร์เขาก็ลืมกันอะไรเงี้ย คือ แต่ว่าเช่นแอเรียเงี้ยต้องใส่เป็นนารีแต่ว่าในออเดอร์เนี่ยลืมใส่ไป แต่ว่าเราก็ดีฟอลต์อยู่แล้วครับแต่ว่า ดีฟอลต์เป็นคำว่า ไม่เราไม่ดีฟอลต์ว่าเราจะไม่ดีฟอลต์ว่าถ้าสมมติว่าเมื่อก็เช็คเนี่ยไอ้ตัวคัสเตอร์เราต้องมานั่งคุยกันว่าตอนเซตที่คัสเตอร์อะไรอ่ะที่เป็นแบรนด์ช่างเทมเพลตผมจะไม่ค่าว่างเลยนะคุณต้องเลือกยังไม่รู้ก็บอกว่ายังไม่กำหนดแค่นั้นแหละจะให้รักษาอย่างนั้นน่าจะจัดในระดับคัสเตอร์จะไม่ค่าว่างเลย Okay, let's move on. So one reason for having that spreadsheet I gave you is that when you have all these dimensions listed, not all dimensions are the same. Okay. The spreadsheet that you showed, yes, no. ก็เขาบอกว่าข้อดีของการที่เขาให้ทำที่มันเป็น spreadsheet ของ dimension นะคะก็so like it's like the complete like all the dimension they need to list or ที่วันที่เราอบรมเรื่อง dimension ครั้งแรกเราแบรนด์มีเทมเพลตให้จำได้ป่ะที่ yes no เขาบอกข้อดีของการที่เราต้องทำในนั้นเพราะว่ามันมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่เราจะพูดต่อ There are 8 special dimensions. Or I should say 6. There's 6 special and 2 very, very special. Okay. ก็มี dimension ที่เป็น special 8 อันนะคะ6ก็สำคัญอีก2 อันสำคัญมาก So the special ones are called shortcut codes.
So there are 8 shortcut codes, 2 of which are called global dimensions. โอเคมีทั้งหมด8 dimension แล้วก็มีที่มันเป็นมี8อันที่เป็น shortcut นะคะแล้วก็ที่เป็น global 2 dimension ซึ่งเป็น2ใน8 So the spreadsheet helps us to identify which dimensions never change. For example, school type and denomination, they don't change while you're entering an order, right? You don't change the school's dimension on an order. That's the global or that's the short Well, I'll show you in a second. But some dimensions you will change on an order. And that's where these 8 come in. So let me show you. คือเขาบอกว่ามันจะมี dimension บางประเภทที่ชาตินี้ก็ไม่ควรเปลี่ยนกับ dimension ที่อาจจะเปลี่ยนในทุกครั้งที่เปิดสูตร So just remember we've got publication, issue, media, and subcategory. Those are some of them. โอเคก็อย่าลืมว่าต้องมีรายละเอียดที่เป็นเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ให้จำชื่อมันจำไว้เดี๋ยวจะไปดูที่หน้าออเดอร์ category จำได้หมดเลยค่ะ category So what makes these, you saw that to change a dimension I have to click line here, go here. โอเคถ้าต้องการเปลี่ยน dimension ที่ไลน์ก็คือมาตามนี้ It's a few steps. It's not hard, but it's a few steps. โอเคขั้นตอนเล็กๆน้อยๆไม่กี่ขั้นตอน ขั้นตอนเยอะสิ่งเขาจะบอกคือมันไม่ยากแต่นั้นขั้นตอนเยอะใช่ไหม What's special about these shortcut dimensions is they can be added as columns in the order. ไอ้ตัว shortcut เนี่ยค่ะสามารถแอดได้ในคอลัมน์ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้มันหลายขั้นตอน dimension ที่เราเป็น shortcut สามารถมาใส่ So here's one here, media type. Forgot what the rest were. Publication code. So now they're here. And I can move them anywhere, but it's just, they're very easy now to change. เลือกได้นะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นก็จะเลือกง่ายๆหน่อย So, But you should only add the ones that you want to change on the sales order page. well, anywhere. Any kind of sales order or, any kind of transaction, including journals, general ledger journals, like profit centers, cost centers. Those need to be easily changed because they're changing them all the time. And it's 8 per type of journals. No, it's 8 for the whole system. So you have to choose your most important 8 codes. But, go ahead. เพราะฉะนั้นไอ้เมื่อกี้ค่ะที่เป็นรายการของที่เป็น dimension ที่มันมี8ตัวเนี้ยสามารถเอาไปใส่ในไหนก็ได้อย่างเช่นแบบเป็น transaction อะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนที่มันต้องการมีเปลี่ยนแปลงแล้วก็อันที่สำคัญที่ เช่นเรื่อง journal ในเรื่องของ GL ค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน8เนี่ยมันต้องใช้ทุกอันเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเฉพาะอันที่เราแบบจริง So we look as an example, we saw media type and publication. Now these two are very special and unique. So group and category. โอเคเมื่อกี้ที่เลือกไปมี2อันแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ publication กับอีกอันหนึงแล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นอันที่สำคัญมาก ๆก็คือที่เมื่อกี้ก็คือที่เขาพูด global ยกตัวอย่างคือ item กับ category. Those are the only 2 dimensions that are in the header of the document instead of the line details. ไอ้ตัวเมื่อกี้ที่เลือกมันจะไปอยู่ใน head อะค่ะก็คืออยู่ในหลัง จะอยู่ที่ head และไม่อยู่ที่ line ถ้าเป็น global. So they're here, group and category. So why this is important is because you would use these to identify something related to the header of an order as opposed to the line details of an order. It's still written to the line details, but it's ที่เขาเอาไว้ตรง header เพราะว่าอันนี้มันเป็น dimension ของทาง order ไม่ใช่ของ line แต่ถึงแม้ว่าเรามากรอกตรงนี้มันก็ยังถูกไปอยู่ตรง line. So an example is the source of order, where did it come from, or the type of order. If it's normally orders have 3 types of information. Who am I selling it to? What am I selling? And how did I sell it? The how, So the channel type that we've been discussing should be here. Rena's going to tell us. Just to clarify, because the source of the order, the physical source is already a standard field, so maybe let's not use it as a dimension. Unless they need to analyze sales by then. But,
So it's go ahead. So like the thing that we care the most right now is channel type. Okay. Because we can sell to one customer from many channel types. What's an So- example of a channel type? So like what e-commerce or bookstores or Trade show, book fair. book fair. Okay. Yeah. So I guess we must use one. Yes. That one as global. Yeah. Right? Yeah. เพราะฉะนั้นที่พวกเราค่อนข้างให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือช่องทางการขายเราต้องเซต1ใน2ให้เป็นช่องทางการขายคือ channel ขายไปเลย Global has other functions or features, but the primary use is on the order entry. กลับไปหน้าที่เขาเซตได้ แต่มันพอแปลแบบ Okay, can you repeat again? What I just said. Like, yeah, global dimension. The global dimensions have other advantages, but the most important one is what we just looked at. global dimension เนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างหนึ่งในนั้นหรืออันที่สำคัญที่สุดก็คือที่เขาเพิ่งโชว์ What are the other advantages? It just allows easier filtering. One of them is when you're selecting to pay your vendors, you can select by using one of these codes. อีกหนึ่งประโยชน์ของการมี global dimension ก็คือการที่เราสามารถฟิลเตอร์ได้ง่ายกว่า เช่น ถ้าเราจะจ่ายเงินเวนเดอร์สามารถเลือกตาม global dimension ได้ ตรงหน้าโมโมเดลิชั่นกลับไป Go back. ที่หน้าเนี่ย Where is it? My global dimension. Which page? Channel dimension. อันนี้คือทั้ง system เลยใช่ไหมครับ This is for the whole system. แสดงว่า dimension ที่1ใน global dimension 1เนี่ยเราอาจจะต้องเซตเป็น channel เสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันเอา description ของตัวที่เรากำหนดไปโชว์ที่หน้านั้นใช่ไหมที่หน้า sales order So here the description, like he want to set like อันที่หนึ่งที่จะเซตเป็นอะไรนะคะ global dimension would be like channel. So like he want to set like as channel. So that word like channel will like link to it is a description of like It becomes the field, right? That is the dimension. So whatever dimension you choose, it'll have your description. ถ้าพี่เลือก dimension ไหนก็จะเป็นคำอธิบายตามนั้นนะคะ ทวนอีกทีนะครับว่า You need to ว่า review ว่าตัวไหน again. จะไปโชว์อยู่ที่ order header หรือว่าตัวไหนจะไปโชว์อยู่ที่ The order one that line will be shown on the header is the global dimension, right? 1 and 2. One one and two. two And then in the shortcut is the one that we can add into the line, right? Correct. But we have to plan well because we only have this quota and we have to use for all type of transactions. Exactly. So it's quite easy that it's easy to identify which dimensions don't change. Right? I think that's obvious. ค่ะคือประเด็นก็คือว่า อันที่จะขึ้นใน header คือ global อันที่สามารถมาเติมในช่องลายได้คือ shortcut มีได้แค่266กับทุกประเภท transaction ให้เลือกให้ดีๆแต่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นแนวทางการเลือกก็คือ1 dimension ที่ชาตินี้ก็ไม่เปลี่ยนนะอันนี้เรารู้ถูกปะอันนี้คือเกณฑ์ที่ And of course, 1 or 2 of these should be reserved for the accountants for general ledger. เพราะฉะนั้นเรานอกนั้นเนี่ยก็อาจจะมาเป็นช็อตคัทถ้าจำเป็นแล้วก็อย่าลืมว่าน่าจะเก็บสัก2 อันให้ฝ่ายบัญชีเสมออย่าให้ฝ่ายขาย So from our conversation the other day, it appeared that you had quite a few codes that could only be identified when you enter the order, right? Like they can't be defaulted by customer or item. From what I recall right now, it would just be changed. Is it? Yeah? Because when you drew that diagram on the board, there was quite a few that you wouldn't know until you entered the order. But it is inherent to the customer's name. Is it? Okay. Okay, good. If we set the customer dimension right. Yeah. คือเขาบอกคือคิมคอนเฟิร์มเท่าที่คิมจำได้นะ ถ้าจะมี global dimension ที่จะต้องแบบกว่าเราจะรู้ต้องมารอมาเปิดออเดอร์เท่านั้นน่ะก็มีแค่ช่องทางการขายอยู่ว่านอกนั้นที่เราอยากวิเคราะห์เราก็ไปเซต dimension ดีๆตอนทำ customer dimension ได้เลย Well, that's really good. So you're not going to be. อ๋อ wait นอกจากว่าเราอยากทำ
of the order. has its own field. It has its own field. Campaigns have dimensions, they're not a dimension. Right. Right, Rena? According to that chart there. Yeah, they have dimensions. แคมเปญไม่ได้เป็น dimension แคมเปญมี dimension เพราะฉะนั้นแคมเปญจึงไม่ต้องมาดู Well, the campaign code is a dimension. So if we want to do sales analysis, which we can only know which campaign is at the entry of sales order, then that would be here. Right. So Rena, on do the ca- campaign, on the header, there's a campaign code field. So that will get written to the line as the dimension. Do campaigns also have dimensions? I believe we do. Because Automatically. So we don't have to set campaign as the global dimension. Yes. Correct. There's a setup table where you say the campaign code is the dimension. เขาบอกว่าเราไม่ต้องไปเปลืองเอาว่าแคมเปญเป็น global dimension เพราะว่าตอนเราเซตอัพ table ในแคมเปญนั้นมันจะมีช่องให้กรอกว่าแคมเปญเป็น dimension. can you see if they have dimensions as well? Because that is quite important. And this is something we should not change often. It should be. Correct. แล้วก็สิ่งที่เราเซตตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเปลี่ยนบ่อย แต่เดิมเช่นนี่มันจะไปโชว์โฟล์หน้านอกจากเซลล์ออเดอร์แล้วเป็นทุกหน้าไหมหรือว่าหน้าไหนบ้าง ทุกหน้าที่เมื่อกี้เขาบอกว่าจะมีในหน้าชาร์ตนะคะคือหน้าซื้อกับซัพพลายเออร์ทุกอันที่มี transaction I think there are extra dimensions to not just. เฉพาะถ้าเรา I'm waiting for Ariane to ask me how do we change these, because there's no drop down. There's a drop down, but no drop down here. รอพี่หนุ่มถามนะคะว่าอันนี้จะเปลี่ยนยังไง global dimension description เพราะมี drop down ไม่มีอะไร ก็คิดตัวเองเป็นสีเงิน then just click I'm afraid not. These two are special in a different way. Would you like to know? It is completely nerdy, but I'll tell you, since this is the IT department. When NAV was first created many, many years ago, before anyone was born, แล้วผมเคยสร้างมาก่อนที่ทุกคนจะเกิดด้วยซ้ there was only 2 dimensions. ำมีแค่2 dimension ตอนแรกที่สร้างอันนี้มา And the dimensions were written directly to the tables that were being used, like the order header, the invoice header. ไอ้ dimension ไอ้ชื่อตัวเนี้ยค่ะมันก็อ้างอิงไปถึง table ที่เคยสร้างมาเป็นชื่อนี้ And they were fixed. They had 2 specific names. It might be these names actually. โอเคก็มันถูก fix เป็นชื่อนี้อะค่ะ So over time, people found how useful these dimensions are and they wanted more. คือสมัยก่อนเขาพาร์ทโค้ดกันในแต่ละ table เลยแล้วก็พอช่วงหลังคนรู้สึกว่าไม่เจ๋งมากก็เลยมาแก้วิธีการเอง It sounds like a fairy tale. Yeah. So then the king got on his horse. But it was not practical to add all these extra dimensions to every single table. That's too much over an overhead. So what they did is they created a new table for dimensions, specifically for dimensions. But they left the original 2 there. So those original 2 are still in every single table. คือพอคนรุ่นใหม่มารู้สึกว่าถ้าต้องไปแก้ในแต่ละ table ไม่ตายเขาก็เลยสร้างขึ้นมาเป็นอีก table ใหม่เลยแล้วก็ตัดทิ้งไป And for that reason, it's a big deal to change them. เพราะฉะนั้นการเปลี่ยน global dimension จึงเป็นสิ่งที่พิเศษสุดและเป็นคนเขียนเองง่าย So to change these, you have to click here, change global dimensions. ต้องกลับขึ้นไปเปลี่ยนตรง change global dimension You have to prepare the system. Everyone has to be off the system. No one can be signed on. ตอนที่ทำอันเนี้ยทุกคนต้องล็อกเอาท์ห้ามให้คนอื่นเปิดอยู่เพราะต้องไปมีการ prepare เรื่องหลัง And then you make your changes, and then you start. แล้วพอทุกคนปิดหมดเราเป็นคนเปลี่ยนแล้วเราค่อยไปกดปุ่ม start And it can take, depending on how many transactions you have, it could take days. It could take hours and hours, maybe the whole weekend to make a change. ซึ่งขึ้นอยู่กับว่า transaction เราเยอะแค่ไหนมันอาจจะแบบต้องใช้เวลาประมาณ3 วันกว่าจะเปลี่ยนสิ่ง Because it has to go to every single transaction table เพราะมันต้องไปหาในทุก transaction table เลย and change the dimension from this to that on every record.
So it's important that we choose wisely. เพราะฉะนั้นก็เลือกที่มันถูกสแตนดาร์ดแล้วกันนะพวกเรา ก่อนก็คือเรา ใช่ ต้องมานั่งเซ็ตก่อน So นะ we should do this before the user training. Use case. You know, you might change it all the way up to go live. As long as we don't change it after go live, or within a few months is okay, but after that, I mean, you can, but it's just going to take a long time. Right, but if we want our users to, when they do use case writing, and we want them to select the Yes. channel type, Yes. we should already set it up. Yeah. เพราะฉะนั้นถ้าเราคาดหวังว่าจะให้ user ทำ use case training โดยที่ให้ติดเรื่อง channel type ตอนเขาทำ order อะก็แปลว่าเราต้องเสร็จให้เสร็จก่อนที่จะเริ่ม use case training แต่แน่นอนว่าระหว่างทางเราจะเปลี่ยนความโบราณก็พอเปลี่ยนได้ Can you ask them if they enjoyed the story? Are they glad they heard the story? No, you don't hear? เขาถามรู้สึกดีไหมคะที่ได้ฟังเรื่องที่เมื่อกี้ได้เล่าให้ฟังนิทานที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ Would you like to hear it again? อยากฟังอีกรอบไหมคะ no ความจริงคิดไม่ค่อยเก็ตว่าอะไรเนี่ยคิดไม่ค่อยเก็ตว่าต้องใช้ช็อตคัทในเคส คือมันจะขึ้น This one should know which case they need to use a คุมดิเมนชันเป็นสองทิศคือทีได้เลย แต่เวลาเราคีย์เราก็อยากคีย์ Testing camera on me. หรือว่า She คีย์ที่มันอาจจะ 13 ถามว่า Oh, she asked, I'm sorry. คือโชว์อยู่ที่ไลน์ใช่ไหมตัวไลน์เนี่ยก็คือกำหนดไลน์ได้ว่ามีกี่เดเรชั่นสินค้าตัวเนี้ยถ้าเรากำหน But ด for ไว้ว่า example, like if with item, we identify like which dimension we want to เนี่ย group ก็ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วเราไม่ต้องมาโชว์ก็ได้ only for some items. ช่วยยังไงเพราะว่าไม่มีในมันเป็นการแตก he said there are no shortcut แต่ว่าเป็น dimensions ฟิลที่เหลือที่มี I just showed it to him. ไม่ที่ผมเห็นเขาเรียกมีเดียไทป์มาเมื่อกี้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย Oh, so he didn't see it to me. He didn't see it. เมื่อกี้เขาโชว์มีเดีย เอ่อ แต่ที่อยากรู้ในเคสของงานนี้คือ So publication, เรายังต้องให้ลูกค้ามาเปลี่ยน that's not there? ผมมองว่า You sure? ถ้าในระดับอันเนี้ยไลน์ absolutely sure Absolutely sure. yeah Okay. line choose column but have head of แต่มันก็ไม่ได้โชว์ว่าเป็นช็อตคัทเลย What's Rena pointing โชว์ at? เอาที่เราเลือก Where are you ว่า pointing? เลือกอะไร It's over here. Sir, Where? unavailable. Age of reader? Where? I thought you meant you just said like category codes of. Yeah, but age of reader is not there. And there could be a good reason for that. Because it may not be called that. So age of reader, it actually uses this description. They are all there though, I don't know why that one's not there. But all 8 of them are available. I guess we could change one and see what happens. The others are there though, did you check the others? Yeah? So just one is missing? and check on the table in development Yeah. สักอัน How many does it have? ไม่มีแบบแต่ละ should ในสั่งแต่ในไลน์ เมื่อกี้คุณก็ไม่เจอสักอัน he didn't see any of Well, we just saw them. In the right. No, he's looking at the development, Oh, so it shouldn't matter. So area and book project, let's try those. สมมติว่าเราเติมตามเมื่อกี้ไปกลับไปเช็คอีกนิดนึง what's found in every book. I found a bug. Good job. Every time you find a bug, you get a reward. I forgot what I just did. Age of readers, I didn't choose. Well, no, I took it off though. What did I change it to? I wasn't paying attention to my เมื่อกี้มีใครจำได้ป่าวว่าเขาเติมอะไรเข้ามาในช่องคัดบ้างดูที่อัน มีเดอร์มี อันไหน ก่อนนั้นเขาเปลี่ยนไป เขาเติมอีกเนี่ย ให้ครบ ไม่ที่เติมแบบเมื่อกี้ล่าสุด Whatever it was, it's not there. ถ้า กลับมาดูอีกรอบช่วยกันจำหน่อย Area and book Publication issue media type area book project I didn't see those there. I wonder why that is.
ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญเป็น Oh, does it have to be a K&K order entry? Boss, is this in base nav? These shortcut dimensions? When you change it, you should have it. Because I don't know if I'm in base nav or not. You're in base now. Okay, so let's check K&K. Maybe it's only in K&K. I thought it was base nav. เขาคิดว่าเขารู้แล้วทำไมเขามาเปิดหน้าเซลล์ออเดอ Just ร์ one ของ minute? น้ำแต่เขาเรียนเปิดเซลล์ออเดอร์ให้คิด อ๋อ มีพนักงานเราต้องมีแน่ ไม่ครับเดี๋ยวเขาพูดให้เราได้ครับเขาสอนให้เขาบอกนะครับ เพราะว่าของเขามันจะต่อด้วยวงเล็บ media distribution ๆอ๋อ เอาถึงเวลาว่าเนี่ยที่ท้ายเนี่ย media ท้ายมันโบราณครับเป็นครับ He said the media type of here is a different one. Yeah, that's the direct option That's the default. Yeah. different field. So area is not here. I added that. เขาเติม area เป็นช็อตคัทแต่มันไม่เข้าขึ้นตรงนี้ Have you seen this before? Never really paid attention. But we've seen them there. Should we write it down? Well, you need Yeah, we you need your shortcuts. Yeah. I thought you have some shortcuts. Some, but not all. There should all be there. I never counted. Oh, there it is. It just didn't change the That I for definition didn't but flow. I don't know why it's not an update. Oh, 7 and 8. Oh, that's a bug. Okay. Sorry, what did you say? ตัวว่าไงคือผมยังไม่รู้เหมือนกันครับว่าไอ้ช็อตคัทดิเมนชันเนี่ยจริงๆในสแตนดาร์ดไม่มีครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นของเคที่เป็นแอดออนมาหรือเปล่า Yeah, he said in standard definition there is no shortcut like this. Oh, really? Okay. Okay. So it's Thanks. like he thinks it's pertaining K&K. Yeah, must be. Thanks. Thank you. Can you give an example of when we want to do shortcut dimension? For order entry? Because it's in the line and not up there. For order entry, you mean? I mean, for Sales GL, order? it's very clear for general ledger. Do you have an example for order entry? It's you haven't really come across anything that would change at the line level. It's usually just at the top. Then can you, Better. I see. So can you give an example in the GL entry? Oh, for sure. คิมถามคือคิมบอกเขาว่าคิมนึกไม่ออกว่าเมื่อไหร่เราจะมาใช้ประโยชน์จากช็อตคัทในเซลล์ออเดอร์เราต้องทำที่ไลน์ด้วยเขาก็เลยบอกว่าไม่ค่อยมีคนทำหรอกแต่ว่ามันจะประโยชน์จะชัดเจนในหน้าบัญชี GL คิมก็ให้เขาช่วยยกตัวอย่าง So in the chart of account, these are all the accounts, right? The chart of accounts. I know they're not your accounts. หน้านี้เป็นหน้าชาร์ตเอาไว้ครับนะคะ So when you enter a journal, you enter the account number. โอเคเราจะเป็นถ้าสมมติเราใส่ journal ต้องใส่ account number And for most companies, they also have to enter a department or a profit center or a cost center, something. Okay, that's one of the dimensions. So that needs to be here because they enter it on every single โอ one. เคยกตัวอย่างของประโยชน์ที่จะเอาช็อตคัทมาใช้ใน GL ก็คือ profit center หมายเลขอะไร cost center หมายเลขอะไร เพราะมันไม่ได้เหมือนกันในทุกครั้ง แล้วก็ทำที่หน้านี้เลย อันนี้น่าจะมีประโยชน์กว่าแล้วเราเซฟของคนอันนึง Can you give another example? For GL, you mean? Because we're listing which 6, where we should use the 6. So this could be 2. If you do not need to use them to override them in the order, then it should be the ones that are analyzed most often. Because the shortcut codes are the easiest to analyze. There's more options available to analyze them. But if it's pertaining to the order and if we do it in one line, it will go to every line, right? We don't have to do it for all. You do. But Yeah, it's line by line. So that's not so confusing. It's not. No. It's really designed for financials, not for Actually, order it's entry. So you mean like the most analyzed in financial? No, what I mean is the shortcuts were. I mean, the whole system was designed around the finance, not about order entry. คือเขาบอกว่าความจริงแล้วประโยชน์ของช็อตคัท dimension ก็
ว่าหัวข้อไหนต้องวิเคราะห์บ่อยสุดแล้วความจริงถูกดีไซน์มาให้ช่วยเรื่องการเงินไม่ได้เน้น So I don't know if Boss already showed you how to analyze by dimensions, and the 8 shortcuts are readily available to do analysis. อันนี้คือบางที่บอสจะลงที่เราที่บอสบอกแบบพอYeah, he tried to, we did not understand. You didn't or you didn't? We, Oh, okay. Yeah. Because at that time we did not have any Yeah, sure. mindset about dimension. That makes sense. So the way I would prioritize this is first pick the 2 that apply to the order header, because there's only 2, I'm sure you'll use them up. Next would be the whatever accounting needs, so department or profit center. And then the rest, if you're not going to change it on the line, then it would be what you want to analyze most often or what's most important to analyze. ถ้าเขาจะเสนอก็คือว่าไอ้โลโก้2 อันเนี่ยให้ฝ่ายขายไปเรื่องอันที่7สุดแล้วก็ไอ้6 อันเนี่ยก็คือให้ฝ่ายบัญชีอันแรกที่น่าจะใช้เลยก็คือรหัสฝากผ่านคะแนนถูกปะเวลาเราคีย์ค่าใช้จ่ายจะได้อินพุตไปได้เลยว่าฝ่ายไหนอันที่2เนี่ยก็อาจจะให้เป็น profit center ว่าค่าใช้จ่ายในยอดไหนจะไป profit center ไหนที่เดี๋ยวเราจะคุยกันนี้นะแล้วนอกนั้นก็ค่อยมานั่งลิสต์ว่าเราปกติเราวิเคราะห์อะไรมากที่สุด Okay. What time do you want to stop? Are we done? I just have one more thing to show you, if that's okay. Yeah, let's Okay. You may not use this. อาจจะไม่ได้ใช้นะคะแต่อยากให้ดู And I don't know what it is. I can't show you, I forgot what it is. อยากให้ดูแต่ว่าลืมไปแล้วจะให้ดูอะไร Dimension combinations. โอเคเป็น dimension combination นะคะ This is optional, but it is interesting. โอเคมันแล้วแต่ว่าจะเลือกหรือเปล่าแต่ว่าค่อนข้างน่าสนใจ So we have all your dimensions going down the left and across the top. โอเคเราจะเห็นว่ามันมีตารางทางด้านซ้ายอะค่ะแล้วก็ทางแถบด้านบนที่มันเป็น dimension เหมือนกันตัวเดียวกันเลย And you can identify dimensions that should not be mixed together. เราสามารถระบุได้ค่ะว่า dimension ไหนไม่ควรจะเอามารวมเข้าด้วยกัน For ที่บอกว่าเป็น2 ช็อตในเรื่องเขตพื้นที่การศึกษา So there's 2 ways to do this. One is you can say, if I have a business group and age of age of reader are not compatible. So I will block that combination. โอเคในกรณีอย่างเช่นเลือก business group มาประเภทของธุรกิจแล้วก็เป็น age of reader ซึ่งมันไม่ควรจะ compatible ก็คือแบบไปด้วยทิศทางเดียวกันได้อะค่ะใช้ด้วยกันไม่ได้ก็คืออันนี้ก็จะบล็อกไม่ให้มันเกิด dimension นี้ Or you might say, actually, I don't want to completely block it. I want to say that if it's home, the age of reader can be these values, but if it's office, then the age of reader must be greater values. Okay? เพราะฉะนั้นอันนี้มันสามารถถ้าสมมติเราเลือกลิมิตนะคะเราสามารถกำหนดสมมติว่าเราเอา2 อันนี้มา mix กันแต่ว่าเราสามารถกำหนดช่วงอายุได้สมมติว่า age of reader ใช่ไหมคะว่า home อาจจะเป็น1 ถึง 6แล้วก็ถ้าเป็น office อาจจะมากกว่า6ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ I think we will use this You think so? What's your example? because we were just discussing when we were talking about levels how he's worried that when we set up or when we enter the dimension people will put in conflicting dimension like if it's a private school but you're assigning something totally public school. Okay, good. There's a bit of work setting it up, but it'll be helpful. It's just one time. Yeah, just one time. Because this list is for all tables. All dimensions. Is Oh, that- but yes, all combinations, all tables, yes. โอเคเพราะฉะนั้นไอ้ตารางเนี้ยค่ะมันก็จะเป็น dimension ที่เป็น list ของเราที่ต้องการสร้าง dimension หมดเลยแล้วก็อาจจะทำครั้งเดียว And when we do it, can we choose to do only some of them, or we must fill in all? Oh no, just some. Just what is restricted. โอเคเลือกเฉพาะอันที่สำ ไม่ คัญ เข้าใจก็คือว่าฝ่ายมันผิดยังไง Can we go back? ตารางเนี้ยเรียกว่า dimension combination ก็คือว่าที่เมื่อเช้าเราบอกว่าโอเค
รงเรียนก็มีต้องกรอก50 อันพอเราเป็นหลังจาก go live บน user เราจะไปกรอกแบบมั่วๆเช่นว่าเป็นโรงเรียนเอกชนแต่ไปเลือกอะไรเกี่ยวกับโรงเรียนรัฐบาลนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีแบบนี้เราสามารถบล็อกได้ว่าอะไรกับอะไรห้ามเลือกชนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเมนชั่นทั้งหมด list มาด้านซ้าย list มาด้านขวาแล้วเราก็ต้องมาไล่ทีละอันเช่นถ้าเป็นอันนี้เป็นเกี่ยวข้องกับโรงเรียนเอกชนแล้วถ้านี้เป็นโรงเรียนรัฐบาลถ้าจะมาก่อถ้าเป็นได้ทั้ง2 อย่างไหมเราต้องบอกบล็อกถ้าเกิดว่าไม่ให้อย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นการเซตความเป็นไปได้ของการที่จะมาก่ออะไรที่แปลกหน่อยถ้าพูดประมาณนี้ความเข้าใจมากแต่ว่าเขาบอกว่ามันก็ยุ่งยากหน่อยแต่เราไม่ต้องทำครบทุกฟิลทำเฉพาะอันที่เราเป็นกังวลว่ามันจะแบบที่เราต้องการบล็อกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเป็นช่วงนี้แหละครับ แล้วถ้าเกิดว่าโอเคในเคสของอันเมื่อกี้เขายกตัวอย่างว่าถ้าลูกค้านี้มี dimension ว่าเป็น business type คือเป็นธุรกิจประเภทอะไรแล้วจะมากรอกว่าอายุของกลุ่มผู้อ่านมันไม่เข้ากันถูกปะเราก็ต้องบล็อกแต่อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องการบล็อกแต่เราอนุญาตแต่มีกติกาลึกซึ้งเข้าไปข้างในอันนี้คิมยกตัวอย่างว่าเป็นแม่แล้วก็มีจำนวนลูกเท่าไหร่โทษทีถ้ายกตัวอย่างนี้เลยก็แล้วกันก็คือว่าเป็น business type อะไรกับกลุ่มผู้อ่านเท่าไหร่ตรงนี้เราอาจจะมาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรงงานกลุ่มผู้อ่านก็จะเป็นต้องเป็น18 ปีไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเซตอัพไว้ตรงนี้แล้วมันจะมีผลตอนไหนตอนที่วิธี definition customer หรือ definition จะไปแก้ How does this order setup affect anything in the sales order or in the creation of customer definition The posting. It comes back to posting again. โอเคก็คือตอน posting ยาวติดบอสไปดูเลยตรงนี้ คือสรุปเลยว่า เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปเซ็น คือสรุปแล้วเกิดขึ้นของโคดดิ้งเดียว ไม่ต้องอย่างรู้ว่าไอ้ตรงนี้เราเซตไว้แต่เวลาเข้าไปแก้มันแก้ที่ออเดอร์มันก็จะไปมันจะไม่ให้ฉีกนะมันจะไปเจอที่สมมติอะไรเขียนตอน till like it posts I'm afraid so. That's unfortunate, but that's how it is. ถ้าอบรมประมาณนี้เราทำงานต่อได้ยังในการเซตอัพ คือเข้าใจคอนเซ็ปต์นะแต่ว่าตอนทำจริงๆอาจจะต้องคอนซัลท์ทางบอสที่นี่เลยว่าโอเครู้เหมือนรู้แนวทางการคีย์ครับแต่ว่ายังต้องมาจับติ้งอีกอันไหนจะคีย์อันไหนเหมือนเราจะแบ่งคอลัมน์แบ่งเลเวลแบ่งอะไรยังไงจะต้องมาจับ So I asked them, do you think are they confident to move forward? And they said roughly yes. Now we have to think about how we keep the data. So from my understanding, that's also number 2. We use the understanding from this to set up the master list, but we must do number 2 in order to compare the data. Right, and you're going to show me some spreadsheets, right? โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่พวกเราต้องทำคือเราทำข้อหนึ่งคือทำ master list ตามรายการ dimension กับ metadata ที่ลูกค้าต้องการแต่ว่าตอนที่จะมาเตรียม data อันนั้นเนี่ยเราต้องทำกับอันยากแต่เขาอยากให้พี่หนุ่มช่วยโชว์ว่าข้อมูลณตอนเนี้ยเช่นที่บอกว่าสังกัดโรงเรียนอะไรพวกเนี้ยเราเก็บข้อมูลใน Excel ยังไงเขาอยากรู้ก่อนเพื่อเขาจะได้ไปคุยกับอันยากเบื้องต้นใช้เครื่องไทย มันมีไม่ครบนะแต่ว่า คร่าวๆคือตอนนี้คือคิมบอกเขาว่าสมมติโรงเรียนเรามี50 กว่า dimension ถูกป่ะแล้วตอนนี้เก็บทั้ง50 dimension เทียบกับรายชื่อโรงเรียนในไฟล์เดียวหรือเปล่าถูกป่ะเหมือนกับมีหลายไฟล์นะตอนนี้ก็เลยถามว่าขอดูตัวอย่างบางไฟล์ได้ไหม Ariane is Okay. So just about the blank dimensions, what you might want to do is create a report that you run every day that identifies any items or customers where certain dimensions are blank. แต่ว่าระหว่างที่เราเปิดไฟล์ก็อยากจะพูดถึงกรณีที่เราพูดตั้งแต่ตอนต้นเรื่องที่ blank dimension ของที่โรงเรียนกับ CS เขาบอกว่าเราน่าจะเขียนรีพอร์ตตัวหนึ่งที่ให้มันรันทุกคืนเพื่อเช็คว่ามีตัวไหนที่ยังมี blank dimension บ้างเราจะได้พยายามมากรอกให้กลบให้มันเต็มให้หมด
then you can catch it before the orders are entered. ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้เป็นประจำให้เป็นนิสัยอ่ะมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นในหน้าออเดอร์น้อยลงพี่หนุ่มคิดว่าเดี๋ยวจะโชว์เขาก่อนกินข้าวหรือให้เขาไปกินข้าวก่อนแล้วโชว์หลังกินข้าวดีhow about if we can come back he asked like if we go eat lunch first so he has time to prepare Sure. โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่หนุ่มพี่หนุ่มอาจจะดูไฟล์ว่าอยากจะโชว์เขาตรงไหนหลังกินข้าวโอเค cool let's do that เดี๋ยวตอนบ่ายเราเริ่มบ่ายโมงไหม so after this afternoon we'll start at 1 Okay. Well done, everybody. Give yourselves a hand. I think you only wanted to give your wife a big clap. Nobody wants us to clap. Oh, to him. Oh. พี่หนุ่มกับพี่อุ๋ยเราจะกินข้าว55 นาทีเลยหรือว่าอยากจะนัดแบรนด์มาโชว์ตารางตอน50ถ้าเป็นเลเยอร์ตรงนั้นมันเป็นดีไซน์ใหม่นะแต่ว่าสังกัดของเราตอนนี้เราแค่มีแค่ลิงก์ฟิลระบุเฉยๆยังไง ขออยากให้ดูไฟล์เข้าใจว่าที่อยากให้ไฟล์แค่ไหนบ้างตัวแค่อยากให้เปิดให้เขาดูว่าตอนนี้เราเก็บข้อมูลที่เราจะเอาไปทำเดลิชั่นนะในไฟล์เป็นบ้างแล้วแบบเปิดให้เขาดูปุ๊บอย่างเงี้ยเช่นจำนวนนักเรียนที่อยู่เก็บในไฟล์ไหนจะนิกายก็จะเป็นอันหนึ่งใช่ไหมคะใน Google Sheet ก็เปิดพวกนี้เขาดูสัก5 ถึง 10 อันจะให้มาที่อยากจะโชว์ตอนบ่ายโมงหรือโชว์ตอน50โปรแกรมเลยได้ไหมโปรแกรมมันจะได้พี่ตอบคิดว่าจะให้เขามาเจอตอนบ่ายโมงหรือ50โอเคใช่พี่หลุยรู้ใช่ป่ะที่นักแสดงทุกอย่างมีคอร์สอะไรบ้างที่มีการสไตล์หน้าเขาจะได้พอเก็ตว่าเรามีอะไรบ้างเดี๋ยวไม่ต้องไม่เก็ตอะไรมาบ่ายตอนบ่ายเราไม่ได้เปิดให้เราตอนหลังออเดอร์ก็ได้ไปเพราะว่าแยกของห้องใช่ไหมแม่ห้องน้ำอ๋อเดี๋ยวผมดูก่อน เดี๋ยวในแอนิเมชั่นผมต้องคุยกับบอสแต่ที่พอจะมีส่วนประเด็นมาเด็ดมาก็วางตรงที่พิมพ์งานแล้วสั่งต่อ ใช่ค่ะชั้น3เป็นเรื่องไรซ์ค่ะข้างบนเป็นไฟฟ้า I don't know. พี่โมตอนบ่ายเราแบ่ง2 ห้องถูกป่ะเป็นห้องไรซ์กับห้องดิสคาวถูกป่ะ ดิสคาวตรงนี้ไลฟ์มันมีไลท์กับไอ้เมื่อวานแปลฟังไซเมนต์ใช่ไหมพี่ เก็บแล้ว ที่คุยกันเมื่อวาน At 1 o'clock the 2 rooms will be rice and buffet ใช่ไหม ดิสคาว แล้วก็ดินเขาอ่ะตอนบ่าย2 and then discount is at 2:50 Okay, so ถ้ามันเอาตารางขึ้นจอให้ดูหน่อยดิไม่มีจะบอกเขาอ่ะเราห้องบุฟเฟ่ให้นั่งคุยห้องไหนคะนี่คุณเจนไม่มีเจน ถ้าไม่ได้เป็นสั่งมา so you guys, there's less than 30. If you actually were ทำไมไม่มีตาราง said คุยกัน บอกได้พี่แบร์ให้ใครอยู่ เซสชั่นหนึ่งจะลงไปชั้น3ล่าง on the third floor ที่ ไลฟ์ข้างล่างแต่ว่าดิสคาวที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์ Okay let's go eat and then Arya เดี๋ยวเขียนเป็นตารางมาให้ตอนที่โต๊ะกินข้าวนะ ที่คุยเรื่องอะไรอ่ะ มีใครบ้างอะไรห้อง2เรื่องอะไรหรือถ้าไม่มีอ่ะก็ห้องเดียวแล้วก็ห้องนี้ก็เป็นเขาไปเลย
นี่เราคุยกันบ่ายมันก็จบแล้ว ก็ ว่า เมื่อวานคุยกันตอนเย็นนะแล้วเขาบอกว่ายังไม่จบแล้วก็ให้มาคุยกันวันนี้ตอนบ่ายอีกทีนึง เรื่องอะไรที่เขาจะคุยอีกเรื่องที่ว่ามันจะจบแล้วที่มีชู อ๋อนามีบุ๊กแฟมิลี่ มีไงเขียนแล้ว ใช่นามีบุ๊กแฟมิลี่ เจ๊นะไม่ยอมแจ้งกันเลย แต่พอรู้เมื่อวานกับพี่บีรู้ว่าเรื่องฝ่ายขายแล้วเขาจะคุยเรื่องนี้แต่ว่า คือ พอ เขา ไม่ จะ รู้ แย ข ก อ ข้อไปคุยเรื่อง รู้แล้วเดี๋ยวพอไปชั้น 3นะคะ สรุปห้องนี้ใช้นามีบุ๊กแฟมิลี่แล้วก็ไลน์ไปลงชั้น3 แล้วใครอยู่ชั้น3ด้วยล่ะคะ ห้องนี้มันมีเขาด้วยไม่ใช่เหรอ บิดเขาตอนบ่าย2 โมง ที่จะลงไป คือระหว่างบ่ายโมงอ่ะมันจะอิสระมันจะโอเวอร์ไลท์กันชนกันระหว่างตัวนามีบุ๊กแฟมิลี่เนี่ยกับตัวที่เป็นไลท์แล้วพอหลังจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยประมาณบ่าย2 โมงครึ่งเนี่ยเราจะขึ้นมาเจอกันอีกทีในห้องนี้เพื่อคุยเรื่องเขา ได้จดอันนี้แล้วใช่ไหม อย่างถ่ายคอยที่จะไปธุระผมจะคืนเลย พี่หนูไม่ว่างเหมือนกัน ขอลาทานกันเองแล้วกันพี่แบงค์ไปทานบ้างได้ไหมไปไหน ตามเรื่องแล้ว แต่พี่จะกลับมากี่โมง
เ
Yes. So you're leaving it. I'm leaving media. Okay, that's our last choice. Yes. But hopefully we can see each other again at the UAT. Yeah, or just you. Yes, please. Oh, tonight. I think just gonna be confirming. Yes. I think so. You make you 5. Yes. ว่าเราเรียกไง Okay, this is the file. พี่หนุ่มช่วยอธิบายว่านี่คืออะไรก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวแกวนี่ก่อน So he wants to show first the data that he has in the current year system. อันนี้คือใน information นะคะ Also, we also use India. Here. เราจะแบ่งเป็น2เลเวลตัวนี้นะครับที่บอกว่าเป็นประเภทโรงเรียนอะไรแล้วก็สังกัดอะไร So now, like some of the dimensions I've added here, like what kind of schools they are and which denomination they are. Sorry, this is the customer record. And then and you can come out, and then some of the dimensions are here already. Like if it's a private, public, kindergarten, primary school, or at which year. Okay, great. แต่ส่วนในที่เรียนสังกัดจะเป็นตัวเอง And whether it's like Ministry of Education or Ministry of Interior, if it's municipality, schools, etc., it's here. Okay, and it can come with you made ตอนนี้แต่ว่ามันไม่ได้ครบด้วยสิ่งที่เขาต้องการเพิ่มเติมนะสิ่งที่เขาต้องการเพิ่มเติมมีมากกว่านี้อีก actually fixing. ป้ายลิสต์เอาว่าเรา data เป็นยังไงนะไม่เอาไฟล์ที่ไหนที่เราพาว่ามีเงินแค่กี่คน Excel ที่หมดอ้าวเราเรียกพี่บุ๋ยหรือเปล่า เดี๋ยวไฟล์ดูก่อนเพราะว่า เพราะว่าเขาต้องการรู้ว่าตอนนี้มันมีข้อมูลแค่เรื่อง customer มีกี่ไฟล์ประมาณคร่าวๆหน้าตาไฟล์เป็นยังไงไงเรียกอะ เรื่องของ customer ไฟล์หลักจะเป็นไฟล์นี้อันนี้อะไรครับที่เป็นไฟล์ customer so ถ้าอย่างอันนี้ก็คือไม่ซ้ำก็คือบางเรื่องซ้ำซ้อนกับในเฟกค่ะ อันนี้เราเอาออกมาจากเอฟเฟกต์มีแค่โรงเรียนที่ แสดงว่าพี่หนุ่มไม่เข้าใจคิมก็คือเขาถามว่าตอนนี้ข้อมูลทั้งหมดอยู่ในไฟล์เดียวหรือเปล่าพี่บอกว่าเปล่าเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้านั้นขอดูว่าที่เซฟในแต่ละไฟล์มันหน้าตาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้านี่คือเอฟเฟกต์นี่คือ1ไฟล์ขอดูไฟล์ที่2ไฟล์ที่3หน่อย โอเคงั้นเดี๋ยวต้องรอไฟล์อย่างนี้ดู yes ค่ะ No, it should take that. This is no this one is like the export of all the customer data from ELP so it's something like this any records are
That's not that many. Yeah, there's a lot for Thailand. There are 68 million people there. อันนี้ละอันนี้ คัสเตอร์มี150,000ใช่ปะกี่คิวดูคิวหน้าสุดท้ายมี140,000 that's all the customers including So, now she's going to show so that the export file is file 1 we're going to show a few examples and ขอดูตัวอย่างที่2หน่อยค่ะIt's just like 3 minutes. Sorry. คิดว่าจะเตรียมให้เรียบร้อยขึ้นมาทุกวันนี้หรอไม่ได้มีไฟล์ Excel ผู้ร่วมชะตากรรมผู้ร่วมชะตากรรม So this is the other ช่วยบอกความแตกต่างระหว่างแต่ละชิ้นหน่อยค่ะ อันนี้เป็นชิ้นที่จะเป็นเรื่องของเครือข่ายค่ะซึ่งชิ้นที่โชว์อยู่นะตอนนี้ต้องบอกเขาว่านี่เป็นชิ้นของรายเครือข่ายหมายถึงไฟล์นี้หรือไฟล์นี้ So this file pertains to different networks So this is like cover sheet and then different sheet is different แล้วมีใครอีกนะมาที่มีใครอีกนะอยู่ตรงไหน ซึ่งในนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ So there's a school name, province, which says if they have the number of students,ตอนนี้ยังไม่มีรหัสพี่หลอกยังไม่มีรหัสลูกค้าเชื่อมกับรหัส เพราะว่ามันมีบางลูกค้าในเนี้ยมันอาจจะเป็นรหัสใน And some Excel schools in this file